và đền đá ấy đi có quay đá đấyนิมนต์หลวงพ่อตัมพปูปิยะธรรมทัศน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสัตตะขอหลวงพ่อเป็นประธานในพระเจ้านี้ก่อนเพื่อจะได้นำสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรจะได้ขอรับเมตตาจากหลวงพ่อแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลไหลขึ้นก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าชื่อนี้คุณเอาไปนั่งตามชื่อในตอนหลังชันเพชรเซตตอนนี้ขอเป็นคณะสงฆ์อำเภอในเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอสัตตะเอาเนี่ยก่อนแล้วแห่งบื้อชันเพชรเซตจะได้นั่งตามราชทินานามได้ติดไว้ที่อาสมรับรองนำเรียนถวายไว้ดังนั้นตอนนี้ขอครูบาอาจารย์พระเลี้ยงสงฆ์ขึ้นด้านหน้าก่อนนะครับเพื่อจะได้งดงามในการสวดพระพุทธมนต์กินตาลในยามเจ้าให้ถูกต้องตามแบบเป้าแต่ดูรามนิมนต์พระเลี้ยงสงฆ์เลื่อนขึ้นด้านหน้าก่อนนะครับท่านพระครูสุนทรธรรมวิจิตรเจ้าคณะตำบลไซมูลวัดดอนมูลพระครูที่3เจติยารักษ์เจ้าคณะตำบลร้องบัวแดงวัดน้ำจำพระครูปิยะศรีลำพดนิมนต์ตั้งหน้าพระครูประภัสสรนิรัมย์เจ้าคณะตำบลแม่ภูคาตั้งหน้าตั้งขวาน้ำนิมนต์ท่านอาจารย์พระธิการสุรพลอภิวัฒโนครูบาอาจารย์ตั้งหน้าเลยนะครับท่านอาจารย์พระครูอัมพวันศรีละสังวรวัดม่วงเขียวท่านอาจารย์พระครูสังวรคุณวัฒน์วัดสันเขาแคบกลางนิมนต์เลื่อนขึ้นด้านหน้าเลยนะครับคณะสงฆ์สันกำแพงแม่ออนถือเป็นคณะสงฆ์เดียวกันมาแต่ไทยเก่งโบราณอาจารย์ดังนั้นคณะสงฆ์พระเมืองสันกำแพงแม่ออนถือเป็นคณะสงฆ์เดียวกันทุกมวลมาแต่จารีตที่ธรรมเนียมเดิมดังนั้นนิมนต์เจ้าคณะผู้ปกครองแม่ออนเจ้าคณะผู้ปกครองสันกำแพงนิมนต์เคลื่อนขึ้นแถวหน้าเลยนะครับเริ่มเดี๋ยวมันจะได้เริ่มแล้วนะครับนิมนต์ครูบาเจ้าวิสุทธิ์ไหลขึ้นข้างหน้าเลยนะครับ2 รูปตุลุงนำครูบาอาจารย์พระมหาธีระพระครูวิมลจันทวงศ์ได้ช่วยจัดดูแลวันนี้ท่านพระครูพัฒนาปุญญโชติกำลังได้นำเรียนมันจะมีส่วนและโอกาสอย่างน้ำและจะกล่าวคำถวายมัตตกรรมพักก่อนและจะนิมนต์ฉันเพลนะครับนิมนต์ครับ
ดุริยางค์ดนตรีปากกองของวงจะได้ลงกองลงของวันนี้เราจะได้ประกอบพิธีในขณะนี้เวลา10 นาฬิกา 5 นาทีแล้วได้ภาคเจ้าจะได้เป็นการบำเพ็ญกุศลจินตามหยาดน้ำโอกาสหยาดน้ำอย่างพื้นบ้านพื้นเมืองล้านนาสันกำแพงเขตห้องตะวันออกเวียงพระนครพิมพ์เชียงใหม่มีบ้านเมืองใหญ่ชื่อว่าบ้านเมืองสันกำแพงบ้านนี้เมืองนี้พระศาสนาลุ่งเรืองอำไพเป็นบ้านเมืองใหญ่ที่มีพระภิกขุสังฆะตนเมตตาเป็นบ้านเมืองที่มีศรัทธาพุทธศาสนิกชนอุปถัมภ์บำรุงมาแต่ต้นแต่เดิมมาได้เวลาอันสมควรแล้วก่อนที่จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามจารีตที่ธรรมเนียมอย่างเมืองเหนือเมื่อท่านพระครูปิยะวรรณกรถึงแก่มรณภาพได้บำเพ็ญกุศลสัตตมวาน7 วันเรียบร้อยปัญญาสมวาน50 วันครบถ้วนและสัตตมวาน100 วันตามแบบเป้าปล่อยล้อครูบาเจ้าสันติสุขจะเกิดขึ้นในวันยามนี้ปัจนี้หลวงพ่อพระครูวิมลยามนประยุทธ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเจ้าวาดวัดร้องบัวแดงได้เดินทางมาถึงแห่งการบำเพ็ญกุศลและนิมนต์นั่งเทียบอาสมตามลำดับอันดับแรกเบื้องต้นขอเรียนเชิญท่านพินโยพัวศรีพันธ์ท่านอำเภอสันกำแพงเป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าพระพุทธปฏิมากรพระพุทธรูปณบัดนี้ขอเรียนเชิญท่านครับสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นครับตั้งใจไว้โดยพร้อมกันเนิ่นสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตั้งจิตเพื่อเป็นสมาธิท่านพินโยพัวศรีพันธ์ท่านอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ได้จุดธูปเทียนเป็นเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยบูชาซึ่งพระพุทธคุณคุณแห่งพระพุทธเจ้าบูชาซึ่งพระธรรมคุณคุณแห่งพระธรรมเจ้าบูชาซึ่งพระสังฆคุณคุณแห่งพระสังฆเจ้าท่านอำเภอเป็นพ่อเมืองท่านนำทำการใดทุกอย่างก็จะเรียบร้อยท่านพินโยพัวศรีพันธ์ได้รับการยกย่องว่าเป็นพ่อเมืองเป็นพระนายอำเภอที่เอาใจใส่การพระพุทธศาสนาอย่างดียิ่งทำให้พระศาสนารุ่งเรืองในเมืองสันกำแพงขอบพระคุณท่านพินโยพัวศรีพันธ์ด้วยความเคารพครับจากนั้นจะเป็นการจุดธูปเทียนเครื่องของน้อยก้าวขอนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูวินัยธรชัชวานชวนะปัญโยเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงในนามผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าเหวฐานันตรวิเศษถือเป็นศิษย์กตัญญูอีกรูปหนึ่งและเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสอันจะสืบวัดแตนบาไปหน้าจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าผาศาสตร์พญานกหัสดีลิงปูจาสังฆธรรมหลวงพ่อครูบาเจ้าสันติสุขขอติดพระดวงวิญญาณตั้งพระครูปิยะวรรณกรสถิตเสถียรสำราญอยู่ในติพยะพิมานใดขอดวงวิญญาณตั้งพระครูปิยะวรรณกรโปรดรับรู้รับทราบเป็นปัตตาอนุโมทนาว่าบัดนี้คณะสงฆ์ศรัทธาได้กระทำปั้งเป็นตามอย่างโบราณส่งสการตุลุงอย่างดีที่สุดแล้วจากนั้นเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีปัญญาอุ่นประดิษฐ์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงเข้าเกณฑ์ขันศีลทานธูปเทียนดอกไม้ที่หลวงพ่อท่านพระครูปิยะธรรมทัตอันเป็นพระมหาธีระได้นั่งเทียบอาสงฆ์อาจจะได้นำสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตร
เชิญคุณพ่อนายกว่าที่ร้อยตรีปัญญาอุ่นประดิษฐ์ได้น้อมนำถวายขันข้าวตอกดอกไม้ตามลำดับเลยนะครับนี่วันนี้ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อพระครูวิมลยานประยุทธ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสักกำแพงเจ้าวาดวัดร้องวัดแดงก็เมตตาในนามเจ้าคณะผู้ปกครองขอบพระคุณท่านเจ้าภาพธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะเราจะได้นบกราบพระสาธุชนกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิมัจยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมัจยังพันเตติสระเนนะหาปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมัจยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ สรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิมังสรณังกัจฉามิยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ต
ตาทิยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิอิปาตาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามินาตานาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิอาตินนาทานาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิสาวาตาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิเมรยะมัชฌะปะมาทฐานาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิปัญจสิกขาปัฏฐานิติเรนะทุกขติยันติติเรนะโภคสัมปทาติเรนะนิพพุกิยันติตัตมาติรังวิโสหะเยสาธุสาธุสาธุพระมหาธีระในภาพเจ้าอันเป็นคณะสงฆ์เมืองสัตเปงแม่ออมดีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลพระสังฆธิการทุกรูปจะได้โปรดเมตตาสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรตามธรรมเนียมปฏิบัติจารีตที่บ้านของเมืองในวันพระราชทานเพลิงศพณโอกาสบัดนี้วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณัง
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิยถาภิเสราวิปุราณพังอาญาปาปัตตาสมันอนุปริยายโยเนโกเรนะจตุติสาเอวังชราจามายุจาเทวะตันติปานิโนกาติเยพระมณีเวสเสสัญญาณพุทธาเยนะพิญโยปริวัตเชติสัพพเมวะทิมัตตตินาคัตถามัตเทนังโมมินาราคันังนาปติยานาจาติมันจโยเมนะสักกาเจตุงกเนนวาจัสสัตตมาหิปันเนโตโตโสสัมปัสสังอัตตมัตตโนปุตเตนะเมจะสังเกปฏิโรสัตตังนิเวสเยโยธัมมจาริกาเยนะวานายาพุทธเกตัสสาอิเทวตังปัสสันสันติเปจะสักเกปโมตติยัสสะสัตตาตถาคเตอัจจาราสุปฏิหิตาสิรัญจยาสักการยานังอริยกันตังปัสสังสิตังสังเกปัสสะโรยัสสัตติอุจจุโปทันจตัสสนังอัตตเรโตติตังอาหุอะโมคันตัสสะชีวิตังตัสมาสัตดังจะเสรัญจะปัสสะดังธัมตัสสะนังอนุโยนเกตเมตังเวสรังโตดัตนาสาสนันติอังเวนิพพานาคัตถยานังโปเปปวัตตเตติเสวะเวสัจเยยะโพตายายังดัมมานิยามัตตาเนจัตตาโตปัตตาจะสัพเบสังจานาตตาตัสสะภะคะสัพพังโสตังยังสัมบุญเตนะภาสิตังสาโดนังญาณจาเรนะยะถาบุตเทนะเทสิตังโยนิโสปฏิปัตยันตังตังสุตตังตังบานามาเสวะเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวาสาวกติยังวิหารติ ตะวันเนอนาตาเป็นเดกาสหารา
ปะทันเตติเตปิโกภะคะวะโตปัจจันโสสุภะคะวะเอตตะโวเจ้าปาทาวาปิกเวตตาคตานังอนุตาวาตถาคตานังดิตาวาสาธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัมเอสังขาราอนิจจติตังตถาคตอภิสัมพุญจเตอเมสัมเมติอภิสัมพุญจิตวาอภิสัมเมตวามาติปฏิเตเสติปังจเปติปันเมติวิวัลติวิมัจจติโอตตานิกัลโลติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาปิกเวตตาคตานังอนุปาทาวาตตาคตานังธาตุตังสัตติตตาธัมมนิยามตาสัมเมสังขาราตุขาติตังตถาคตอภิสัมพุญจติอภิสัมเมติอภิสัมพุญจิตวาอภิสัมเมตวาเจกติเตเสติปัญญเปติปันตเปติวิวัลติวิปัสสติโอตตานิกโรติสัพเพสังขาราตุอาติอุปาทาวาลิกเวตตาคตานังอนุปาทาวาตานังเดตาวาสาธาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคตอภิสัมพุญจติอภิสัมเมติอภิสัมพุญจิตวาอภิสัมเมตวาเดกติเตเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวัรติวิปัสสติโอตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภะคะวะอัตตมันนาเตปิโกภะคะวะโตมาสิตังวินันโรนิตัพเพสังขาราอเนมจติยตาปัญญายปัสสติอัตตานิเป็นตติโตเพสมาโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยตาปัญญายปัสสติอัตตานิเป็นตติโตเกสมาโกวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยตาปัญญายปัสสติอัตตานิเป็นตติโตเอสมาโกวิสุทธิยาอัปปกา
นุภาวันเตจะโคสัมมาตักขาเตตามเมตามโนวัตติโนเตจนาปารเมตสันติมัจจุไดสุตตตารังกันหังธัมมังนิพพายาสุตังภาเวตาปันนิโตโอกาอโนกัมมาคัมมาวิเวเกยัตตะโตธรรมังนันทวิลเตเมชัยยะหิตวากาเมอาเกณจันโนปริโยตปัญญาสานันเตติเกเสหิปันติโตเยสังสัมปเตยังเกสุสัมมาเตตังสุภาวิตังตานปฏิเนจักเกอนุปกายเยราเกนาสวาจุติมันโลเตโรเกปริเนปุตตาเตวิชชาปัญจยาสังขาสังขาราปัญจยาเวนญาณังเวนญาณปัจจยานังวรูปังนังวรูปปัจจยาสังรายตนังสังรายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานาอุปาทานปัจจยาภวภวปัจจยาชาติชาติปัญจยาจราปรณังโสกปังนิเตวังโสกโตมานาสุปายาสาสวะวันติเอวเมตัสสะเกวราสะโตภะคันนาสะสมุทัยโยติยาเวกายตเวตาเสสะเวรานิโรธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรธวิญญาณนิโรธานาปโรปนิโรธนาปโรปนิโรธา
โตพระมนัสสะอัตถะสักขังขาวายังติสัมปายโนสัจจานาติสัมมิโตนารังยัสสะเทวะสุภวันติสัมวานาโตจายโตจุตายใหญ่วางเปียนเรมาตาเป็นอโหราตมัตตัมจิตังตาเปวะเปกระโตเดสันโตอาเจหะเรมุนีติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสัทธรรมสารติสันเทวมนุษย์สันนังบนโดภควติสวังกาโตภควตาธัมโมสันนิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเอติตาโพวิญโยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเมติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติดังจัตตาริปุริสยุคาเนอัตตปุริสปุงคลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยดังเกนายโยอัญจเรกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสาเรภาหุงตังตัมมพิเนนิตัสสาวกันดังเกเมกรังโลเกตะโกรัสเสนามารังภานา
มิธามเวทินาทิตวามุนินโดตามเตสัสสะภวัตุเตชยมังกาลานิราติเลกมะปิโยติตัสสะภราติงโกรัมปนาลวะกมะกมตัตตยากังกัมเตสุตันดาวิจินาทิตวามุนินโดตันเตจัสสะภวัตุเตจยมังกาลานินาราคิริงกัจจวลังอติมัตตะโพตังนาวัคคิจักตัมมัสเนวสุตารุนันตังเนตัมมุเสกวิตินาจิตตวามุนินโดตังเดกัสสะภวัตุเตจยมังกาลานิเกณตกะกัมมะเนนาตสุตารุนันตังดาวันติโยจันทปตังกุริมาราวันตังเอเตวิสังกัตตัมปันโนจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวัตุเตจยมังกาลานิกัจจวานกัจจมุตตลังอิวะกัมเบนิยาตินจายาตนดาวจันนามตยกายมัสเสสันเตนะโสภวิตินาจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวัตุเตจยมังกาลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาตะเกตุวันดาปิโรปิตัมมันดังอธินันตโพตังปัญญาปเจปัจจริตโตจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวัตุเตจยมังกาลานิโนปนันดาพุจจกังวิปุตังมะหิเตโกเตนะเทระพุจจเกนะตัมมัสยันโตเอโตปเตสวิตินาจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวัตุเตชยมังกาลานิโนกาอาทิติพุจจเกนะสุตัสสะหัตถังพระมังวิโชติทุติเมติปักกาภิทานังญาณาคัตตวิตินาจิตตวามุนินโดตันเตสัสสะภวัตุเตชยมังกาลานิกาปิโพตชยมังกาลาอัตตคาทายโยวางโนตินาติเนสรเตมัตตันเตหิตวานเนกวิวิตานิจุปานภวานิโมขังตุขังอติกามัยนโรสัพพัญโยกุตระธัมมาอกุตระธัมมาอภยากตามาตุขายเวทนายสัมปโยมธรรมาปายเวทนายสัมปโยตาธรรมาอตุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาวิปั
กตัมมาวิปัสสตัมมาตัมมาเนวะวิปัสสนาวิปัสสตัมมาตัมมาอุปาเทนุปาทานิยาตัมมาอนุปาเทนุปาทานิยาตัมมาอนุปาเทนุปาทานิยาตัมมาสังเกเรตัสสังเกเรสิกาตัมมาอาสังเกเรตัสสังเกเรสิกาตัมมาอาสังเกเรตัสสังเกเรสิกาตัมมาสวิตากสวิจารตัมมาอวิตากวิจารมัตตาตัมมาอวิตากวิจารตัมมาเปติสหคตาตัมมาสุขสหคตาตัมมาอุเบกขาสหคตาตัมมาสันเนนะปะหาตัพพะตัมมาภาวนายปะหาตัพพะตัมมาเนวัตสเนนะนะภาวนายปะหาตัพพะตัมมาทัสสเนนะปะหาตัพพะเหตุกาตัมมาภาวนายปะหาตัพพะเหตุกาตัมมาเนวกัสสเนนะนะภาวนายปะหาตัพพะเหตุกาตัมมาอาจยคามิโนธัมมาอาปัจจยคามิโนธัมมาเนวะจยคามิโนธัมมาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอาเสขาธัมมาเนวะเสขานาเสขาธัมมาปเรตาธัมมามหาปัตตาธัมมาอาบมานาธัมมาปเรตารัมมนาธัมมามหากัตตารัมมนาธัมมาอาปมานารัมมนาธัมมาเยนะธัมมามัจจิมาธัมมาปณิตาธัมมานิจฉาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามัคคารัมมนาธัมมามัคคาเหตุกาธัมมามัคคติปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอเตตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันธัมมาอเตตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุบันรัมมนาธัมมาอาชัตตาธัมมาปะเหตาธัมมาอาชัตตาปะเหตาธัมมาอาชัตตารัมมนาธัมมาปะเหตรัมมนาธัมมาอาชัตตาปะเหตารัมมนาธัมมาสนิทัสสนะสัพพติฆาธัมมา
ตาสนะสัมปัติกาธัมมาอนิตาสนะปฏิกาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปัติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมปันนันตรปัจจโยนาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตติปัจจโยนัตติปัจจโยวิคัตตปัจจโยอวิคัตตปัจจโยบัดนี้พระมหาธีระอันมีหลวงพ่อท่านพระครูวิมลยานประยุทธ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสัตกำแพงเจ้าวาดวัดร้องบัวแดงหลวงพ่อท่านพระครูปิยะธรรมทัศน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสัตกำแพงวัดพุ่งตอมวัดหม้อเป็นต้นได้นำคณะสงฆ์ในเมืองสัตกำแพงแม่ออนได้เมตตาสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรและได้สวดมาติกาไว้ในยามเช้านี้เรียบร้อยเพื่อตอนบ่ายจะได้เป็นการทอดพระไตรบางสุกุลจึงเรียกว่ามาติกาบางสุกุลไปตามลำดับดังนั้นเมื่อเช้าตามธรรมเนียมจารีตที่ยังเชียงใหม่จะมีการสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรได้บำเพ็ญในยามเช้านี้แล้วและตามโบราณบ้านเมืองล้านนาประเพณีในงานปล่อยล้อแห่งครูบาพระมหาเถระจะได้สู่มาควาตามและโอกาสเวตามแผ่กุศลไปกรปนาผมจิตตะดวงวิญญาณแห่งตระกูลปิยะวรรณกรครูบาเจ้าสันติสุขผู้ถึงแก่มรณภาพเจ้าหน้าที่โยงขันข้าวตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มก่อยจะได้สู่มาควาตามและโอกาสเวตามสาธุชนตั้งใจอยู่ในอากาศอันสงบตั้งจิตเพื่อเป็นสมาธิจะได้โอกาสตามถึงแก่ดวงวิญญาณตระกูลปิยะวรรณกรตามโบราณสืบไปนับบัดนี้ครับอิตังโนสัพพวัตถุปุจุปการนาวิเศษสัตตานังวรันตักขินายากายะตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสันจินจาปมาเตนาวาสันจินจาปมาเตนาวากายะกัมเมนาวาวจีกัมเมนาวามโนกัมเมนะวาอติตะโตสังปัจจุปนะโตสังอนาคตโตสังสัพพังโตสังฆมันตุโนโยสันนิสินโนวรัมโพธิโมเนมานังสเสนังมหันติงวิจโยสัมโพธิมากันจิวะอนันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังสุรนันตุพนโตเตวะสังฆ
คาโยดุราฟังราเทพปกานานามวลหมู่อันสถิตอยู่กูวิมานจุ่งยักษ์ฟ้าเสียงสารกล่าวอูอัมขาจักเปล่าประวัติกล่าวของตานตันเทวดาตนอันรักษาขันธสันดานศรัทธาจุโภรักษากูหอเรือนรักษาปีเดือนวันยามตันเทวดาตนอันรักษาไรนากามาเขตประเทศบ้านเมืองฝ่ายรักษาเจนบ้านเจนเมืองตำพรหมเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาปัพพดาเทวดารุกขจาใสสมีตุหาวกมณีเมฆลาจุนเทวดาติเตน้อมนิวเนตโมตนาตังพระญาอินตาผู้บานตนองค์ขาดฟ้าเฟืองตั้งเต้าเจียงขุนพรหมจตุโลกบาลตั้งสี่ยักขียักขาตนมีริธานุภาพตั้งกลุ่มพันผาไพรีตั้งนางหน้าไทยแม่ธรณีสลีกุตาอำมาตนจำบุญและตนจำบาปตนจำน้ำยาหมายตามตั้งพระยามาตนใจหาวติดเตะเต้าไปบนวนอากาศไปไตรราชธรณีเทวดาอัมพักษาวัดพระเหวเดิมสันกุเลยสันกำแพงเชียงใหม่ทัดที่นี่เป็นเก้าก่อคออัมเจิดม้วนหมู่เจ้าเข้ามาสู่โมตักนาตานซึ่งวันนักขีญาเจ้ามหาสมณสัทธาและมูรสัทธาผู้ขาตั้งหลายจะได้หือตามในตีขากาลบัดนี้ยามนี้น้ำจุ่มจะมีเตียงแต่บิลีสาธุโอกสัพพันเตข้าแต่พระทิพไลรัตนาพันแถวพระเกวเจ้าตั้งสามประการนายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยพระสัทธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าอันว่าแก้วตั้งสามนี่นานเลยผาเสดกว่าแก้วรัตนาใดๆในโลกาอันว่าผู้ขาตั้งหลายอะหังวันตานิสิราษาก็ไวโดยหัวแม่แห่งข้าพระเจ้าตั้งหลายในที่ข้ากาลบัดนี้ก็บังเกิดใดหมายมีเจ้ามหาสมณสัทธาและมูรสัทธาผู้ข้าตั้งหลายตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีตั้นพระครูที่ในพรชัชวานชวนาปัญโยเลขานุกามเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารผู้เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดประเหวทางน้ำตรวิเศษตตินีกับตั้งท่านอาจารย์พระครูพัฒนบุญญโชติเจ้าคณะตำบลสันกำแพงเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองอันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ในตำบลสันกำแพงเขตหนึ่งกับตั้งพระภิกขุสงฆ์องค์สามเณรในตำบลสันกำแพงต่างเป็นตนหนแห่งห้องไปนอก
หมายมีตั้นพินโยพัว4,000ตะแนมเพอสันกำแพงเป็นประธานก็ตั้งตันนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงรองนายกเลขาที่ปรึกษาสมาชิกสภากับตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแก่วัดล่ามวัดเลขวัดอาจารย์วัดวิยาวัดจักรวัดและศรัทธาตีนจองของวัดป่าเหวจุลำหอลำเฮือตั้งคนก็ตั้งเป็นตนเป็นประธานก็ได้มาเล่งทางยังสรีละร่างสังขารตั้งพระครูปิยวรรณกรครูบาสันติสุขปิยวันโนได้มามรณภาพสุขเสียงเขตมาลาละเปอันเป็นคนอันเอาตนไปสู่ปรโลกไปนาวัตะโอยโนอนิจจาวัตสังขาระอันว่าสังขารธรรมนี่นั่นเลยบอกมันบอกเตรียมรู้ความเงียงไปมารู้จะลาเท่าแก่ก็เว้นแว่คนใดแม้นจะลบหนีไปตามใดก็ถึงบอกปนตามเจ้าใหญ่ขุนพลและราษฎรก็บอกพ้นจากเมืองมรณาสู้พระพุทธาเตเตเพื่อได้รู้จากเหตุในจะลาสงสารว่าโจรใจหาลอยไล่ขามาได้พญามัจจุลาภกลาแห่งความตายจ้างปังปลายลอยไล่ยำหากมาได้ความเท่าคำจะลาเปียกโกเปียกกาลอยไล่มาได้เปียกที่เกิดแก่ตัวสัตว์ต่างหลายบ่มีที่สบายปิงเปิงบ่มีที่อาสลัยสักประการเต้ามีแต่นิพพานเวียงแก้วกันไผ่คนใดบ่ได้ไปรอดแล้วยังมาหานี้ละแปดก็จะได้ปิดมาเกิดมากำเนิดเป็นคนอิทธานิพัสสันตาก็มาลิงหันยังท่านพระครูปิยวรรณกรสันติสุขปิยวันโนเรานี่นามเดิมชื่อว่าสันติสุขนามสกุลชัยวังเกิดมาเมื่อวันศุกร์ที่เก่าเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2483 ปีมะเสงมูน้อยหน่อเนื้อเชื้อไข่บานร้องบัวแดงสำกำแพงเชียงใหม่เป็นลูกคนใหญ่ของพ่ออุ้ยปันแม่อุ้ยคำเขียวชัยวังมีพี่น้องห่วงต้องพิตามารดาดังต่อไปนี้อายคนเก่ามาได้ต้นพระครูปิยวรรณกรสันติสุขชัยวังนิเราพัฒนามานายอินทรชัยวังลูกคนพวน3ก็มาได้นางแสงจันทร์คำมามูนี่คนพวน4ในคำชัยวังและคนพวน5นางแก้วที่มโนคนพวน6นางฝอยสมณะแล้วน้องทวนลาได้นางเกียงสิริต่อมาก็ได้เข้ารับการศึกษาจนได้สำเร็จการศึกษาตลอดมาจนกระทั่งเวลาผ่านไปตั้งพระครูเติบใหญ่ลูกหลานก็ดีพ่อแม่ก็มาดีตั้งพระครูสันติสุขเรานี้ก็ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรอย่างวัดร้องบัวแดงโดยมีตั้งพระครูธรรมบัณฑิตเป็นพระอุปชาในสมัยนั้นได้ร่ำเรียนตัวเมืองตัวไทยการเตะน้ำเตะธรรมตุลุกก็ได้อ่านออกเขียนได้สอบไล่ได้นักธรรมโทสำนักเรียนวัดร้องวัดแดงมาแต่เก้าอายุ60 ปีไว้เวลาอุปสัมปทาเป็กขะใหญ่ก็มาเติมก็ได้อุปสมบทยังพัทธสีมาวัดร้องวัดแดงเมื่อปี
2503มีท่านพระครูธรรมบัณฑิตอดีตเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดร้องบัวแดงเป็นพระอุปชามีหลวงปู่พระครูธรรมโกศลครูบาเจ้าอินเหลาสุจิตโตอดีตเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ท่านอาจารย์พระมหาวีระวีรธรรมโมเป็นพระอนุสาวนาจารย์นั่งหัวตามหางลานได้รับฉายานามว่าปิญญวันโนมาจนถึงการปัจนี้ต่อมาก็ได้อยู่จำวัดสาที่วัดร้องบัวแดง15 ปีศรัทธาปะเหวก็เอาขันเขาตอกดอกไม้ไปนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าได้เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปะเหวเมื่อปี2513ตนดีตนงามได้มาเป็นเจ้าอาวาสต่อมาได้เป็นพระอุปัชฌาย์ได้เป็นเจ้าคณะตำบลสันกำแพงมารอดตุลุงเรานี่นะเป็นพระมหาเถระตนเมตตาใจดีครองวัดครองวานี้มาโดยตลอดจนกระทั่งมาฮอด2533ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าคณะตำบลจันตรีในราชทินานามตีพระครูปิญญวรรณกรต่อมาได้รับพระราชทานเรือนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าอาวาสวัดราชจันโทในราชทินานามเดิมหลังจากที่ลาออกเป็นเจ้าคณะตำบลแนว2558ได้กดแขวดวัดท่านพระครูได้รับมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าอาวาสวัดราชจันเอกในราชทินานามเดิมสุดท้ายปัดฉิมมาไว้80 ปีเข้ามาไฟยังสุขภาพแข็งแรงดีผู้บาสันติสุขมีเมตตากำวัดกำบาเกิดโดยรถไฟฟ้าขับขี่ไปมาเพื่อตุ้นแรงเกิดอุบัติเหตุล้มในวัดวาอารามตัตตินีลูกเตาเหล่าลานสัทธาก็ได้พาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนื่องจากสูงอายุร่างกายก็บ่ฟื้นคืนเหมือนดังเก่าสวาตุลุงสันติสุขนิเราก็อาพาธล้มป่วยเป็นเวลายาวนานจนกระทั่งการเวลาผ่านไปปีปลายตุลุงเราก็มาได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่20 กรกฎาคม 2567 21:30 นาทีสิริอายุได้84 ปี64 วาษาวัตะโอยน้อก็มาเสียดายท่านพระครูปิญญวรรณกรได้มามรณภาพละเผ่าพันธุ์พี่น้องวงศาได้มาลาละตั้งญาติกาลุงเผ่าได้มานับตั้งสาธุเจ้าในตำบลสันกำแพงได้มาลาละตั้งวิหารโรงครัวอุโบสถพระธาตุเจ้าเจดีย์ศาลาบาทและมาละตั้งพระเจ้าตนหลวงที่ตุลุงเคยได้ตั้งใจแปลงไว้เสนาสนะตั้งปวงได้มาลาละเพศไปปรโลกไปนาย่อมเป็นธรรมดาของโลกย่อมมีความเศร้าโศกเสมอกันแม้นพังเอาไทยสัพพัญญูตนเป็นครูแก่โลกถ้าลงอนันตาติกุญญามอันวิเศษเป็นที่เปิ้งแก่เตเวศและสัพพมูสัตตาก็ยังเข้าสู่ปรินิพพานไปแล้วบัดนี้นา
จะได้ส่งสักการตามคาพระราชทานเพลิงศพตามโบราณประเพณีคณะสงฆ์และศรัทธาปะเหวสันกำแพงนี้ก็ได้ไปขอว่าจางในช่างสลาวัฒกีฝีมือดีจังไม่สลามากป่าภัยเมืองนี้ได้มารังสรรค์แปลงยังภาษารัตนวิมานมาถาศาสตร์มนเทียนทองอันเหลืองรองวิ่งล่าดูสะอาดใสสีสลามากนกบุรีอันอยู่เมืองนี้ละปูนได้แปลงยังนกพญาหัสดีลิงคะสักกุโนต่างลูกศิษย์พระพุทโธตัวใหญ่เป็นนกตั้งไว้กลางขวงแก้วอารามเป็นรูปนกงามหัวดังหัตถีเป็นจ้างหางดังสุพรรณหงส์เลื่อมลายลงวิลาศขมแซมสะอาดเป็นจรงทาสีผู้หอยมีควัดแบ่งตามปิ่นแปงแต่โบราณปีกนกงามสีฟ้าแซมสอดเกี่ยวหางยอดไปมานกงวงมาควัดแบ่งตามปิ่นแปงแต่โบราณเตรียมติพยาพิมานเทวดาสลาก็มาแบ่งทางบัวคว่ำและบัวงายเป็นเจิงใจจอดจันเสาประสาทนั้นส่งขึ้นสูงงามแววยุงวิลาศเป็นผาศาสตร์งามสระอาดโศภายอดประสาทสูงเตียมฟ้าจตุรมุขพิมานสีดานดังวิมานเทวดากระจังนาใส่รูปดอกบัวงามทั่วทั่วประสาทอุบาสันติสุขพ้นจากตุกสู่สวรรค์ยอดประสาทนั้นนาคขัดตันเลื่อยไตพญานาคใส่รูปและหางหงส์เบญจรงค์ประดับประดาบนยอดปราสาททรงล้านนาใส่รูปเทวดาถือดอกไม้คำเทวดานำเครื่องสูงบังสูตรบังวันกันไว้เทวดาใส่ประนมมืองามเลื่อมลือวิลาพามานปราสาทใส่สีฟ้างามนักหนาเพราะว่าท่านอุบาเกิดวันศุกร์ตามชื่อว่าสันติสุขพ้นจากตุกตำมวลผาศาสตร์น้อยใหญ่แปลงรอบออมใส่ประสาทใหญ่โสภาประดับประดาด้วยมวลบุพามาลาดอกไม้สุขันธัจจางามดังป่าหิมะปานประดับประดาตกแต่งตามปิ้นแป้งแต่โบราณประสาทหอยไปให้วัดแบ่งไหวโดยพระไทยลมต้องสุริยะเจ้าเลื่อมว่างามดีผาศาสตร์หลังนี้ดุจดังเวชยนต์ภาษาแห่งคุณอินตาธิราชปานแปลงมาจะได้ตามสรีระสังขารตั้งพระครูทรงสการตามโบราณประเวณีบัดนี้เพิ่งสมัยการดีผู้ค้าทั้งหลายก็โค้งฝ่ายตกแต่งสัพพะแห่งตาหน้ามีมวลบุพามาลาดวงดอกไม้เข้าตอกและนำเตียนจตุปัจจัยไตยวัตถุตานมัตตกะภัตตาหารและสหปริวารกัปปิญญพันธ์สังเขตตั้งหลายมวลฝูงนี้มาถวายเป็นทานเพื่อเถิงแก่พระแก้วเจ้าตั้งสามประการขอพระแก้วเจ้าตั้งสามประการจุมีธรรมเมตตาไหวหน้าปฏิกหะรับเอายังวัตถุยิ่งสิ่งของแทนและสหปริวารตามตั้งมวลฝูงนี้เพื่อเลี้ยวเสียยังกรรมกัมพาพนาบุญกินบุญตานี่นาจะได้อุทิศฝากไปหาดวงวิญญาณพระมหาเถระผู้มรณภาพไปสู่ปัลโลกไปนามีนามกรจิวตันพระโคปิญญาวันนากรสันติสุขปิญญาวันโนชัยวังหลอนวติตาตุ
ดวงวิญญาณท่านพระครูปิยวรรณกรเมื่อจักได้มรณภาพได้วางจิตเจตนาอารมณ์อะไรไปตั้งใดบอดยางได้ไปตกอยู่ห้องจตุระวางอบายได้ตายไปเป็นพีเป็นเหตุทุกขเวทเวทนาร้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินดังอันก็ดีก็ขอกุศลผลบุญเยื่องนี้จุกจอดรอดเพิ่มเติมแก่ดวงวิญญาณเธอได้ฉันได้บริโภคได้ปุ้นเสยังตีญาได้พระเสยังติตุกได้เพิ่มสุขในตีคากาลับปัจนี้แม้นว่าดวงวิญญาณท่านครูบาอยู่ไกลสุดวิสัยไปบ่รอขออัญเชิญเจ้ายอดมาเหสักขาเทวบุตรและเทวดาตนมีอิทธิฤทธิ์แก่กล้าจุ่มนำประวัติข่าวสารการกินทานแห่งคณะสงฆ์ศรัทธาจุกจอดรอดเพิ่มเติมแก่ดวงวิญญาณไปรอดมายามเจ้าเพื่อได้กลับกลายเป็นดังจังหันคือว่าข้าเขาง่ายไปรอดเมื่อยามควายเมื่อได้กลับกลายเป็นดังจีว่าราแผ่นพันพาไปรอดมายามลาเพื่อได้เป็นอาสนะที่อยู่และที่นอนไปรอดมายามตอนเพื่อได้เป็นภัตตาหารติดเขาติดน้ำติด10ประการเป็นอลังการอันประเสริฐเป็นรัตนามาวิมานมนเทียนทองเป็นสุวรรณเกิดคำกายฟ้าเพื่อเป็นดังมาอาจารย์ในเป็นปาทายะเขาหอเป็นเรือนาวาสเปาคำลำอันหาเสดใส่จิตตะดวงวิญญาณตันพระครูปิยวรรณกรเมื่อเกิดในห้องฟ้าเลิศสวงสวรรค์มีอมตะนิพพานตันหันต่อหน้าเป็นติแล้วอย่าได้กาได้กลานั่นจุงจะมีเที่ยงแต่ดีลีนะโมวิสุทธังติภเวกายังพุทธังธัมมังสังฆังกาเยนะวาจังสัพพังโตสังฆมันตุโนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตมัตตกะภัตตานิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิมัตตกะภัตตานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับมัตตกะภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ดวงวิญญาณพระครูปิยวรรณกรผู้มรณภาพไปแล้ว
ตลอดกาลนานเทินสาธุการบำเพ็ญกุศลในยามเจ้าเป็นที่เรียบร้อยกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารดังนั้นจะตามมัตตกะภัตตาหารนิมนต์พระสังฆเจ้าทั้งมวลได้ฉันภัตตาหารแล้วจึงปั่นปอนสำหรับส่วนมัตตกะภัตตาหารกันก่อนเวลาเที่ยงครึ่งนิมนต์นั่งเทียบอาสงฆ์ตามที่ได้นำเรียนไว้และจึงจะเกณฑ์กัปปิยพันธ์สังเกตหักปอนต่อห้าพระราชทานเพลิงไปตามลำดับตามจารีตที่เขานะครับนิมนต์หลวงพ่อครับวัตถิสังขายโยนิโสติกะปะตังปริเสวามิยะอาทายานามันดานายานาวิภูสนายายาวะเทวาริมาสกายาสัทธิกิยายาปัญญายาเวหิสุปารากิยาพระมจาริยาคาหายาเอเตปุรานังจเวทานังวาเกหังคามินาวันจเวทานังนาอุปาเทสานิยาตระจเมภวิสัตติอนาวชัตตาจัพพาสุวิหารโจาติสัพพะโรควินิโมนโตสัพพสันตาภวะจินโตสัพพเวรมณีกันโตนิพุตโตจัตตุวังภวสัพเพนิโยวิวัจจันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเรภวัตวันตรายโยสุขิติอายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังโลกาปัจจายโนจันตโรธรรมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภาลังวัตถุสัพพมังคลังนาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธนุภาเวนัสสนาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสนาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสนาโสติภวันตุเต สาธุนิมนต์ฉันเพลบนวิหารบัดนี้ได้อนุโมทนากถาในส่วนของมัตตกะภัตตาหารแล้ว จะได้ถือเป็นการตามขันเข้าตามมัตตกะภัตตาหารแด่ดวงวิญญาณตพคูปิยวรรณกรคณะสงฆ์ฉันเพลแล้วประมาณเที่ยงครึ่งนิมนต์ปิดนำอาสงฆ์รับรองตามราชทินานามที่ติดไว้ตามอาสงฆ์จะได้การเครื่องกัปปิยพันธ์สังเกตควรการทั้งหลายหักปอนวังกาและตอบท่าต่อไปนิมนต์คณะสงฆ์ฉันเพลเชิญท่านนายอำเภอและคณะผู้นำรับประทานอาหารกลางวันท่านผู้มีเกียรติตอนเที่ยงครึ่งจะแต่งกายด้วยชุดปกติขาวไว้ทุกหรือชุดข้าราชการสีกากีหรือคณะสาธุชนแต่งกายด้วยชุดสีขาวหรือชุดสีดำสุภาพก่อนนำที่รับรองเดิมในเต็นท์ในประลัมพิธีดังเดิมและเข้าร่วมพิธีในตอนบ่ายต่อไปโรงทานเปิดโรงทานได้หมู่แห่ทรงสการเเชิญทุกท่านครับ
คุณรู้นะคนก็ดูนักอย่างนี้วันเนี้ยโปรแกรมไลน์อ่ะใช่ใช้เฟซบุ๊กใช้โปรแกรมปล่อยละไว้นี่ก่อนคนดูนักอยู่
ลังเลยแหละเจ๊จะไม่เอาหุ้นแบบนี้นะหุ้นเลิกเลยถ้าทางจะงานแล้วปีนี้เราอยู่ได้ถึงเนาะปีนี้พูดถึงยังฝากเขาไม่รู้มาฝากมุมสีเนี่ยเข้าอ่ะอะไรถ่ายรูปแรกปะพี่เจษมุมนี้งามพี่เจษมุมนี้งามมุมนี้งามมุมนี้งามแปมสุมาเตอร์แปมก็ขอถ่ายรูปหน่อยสิมุมนี้งามเป๊ะพี่เจษเขาจะปิดก็ปิดมาได้คนดูนักดูประตูก็ปิดแจกคนดูยืนไม่เห็นหรอกรู้คือปีมาเต็งมุ้งน้อยไงพะโลงก่อนแม่พะโลงมาเต็งสั่นอ่ะใหญ่ใหญ่น้อยถามไม่ร้อนพะโลงเต็งอ๋อพะโลงเนาะพะโลงมีโฟมน้อยอย่างแต่โอ้ยจะหนุ่มกับเป็นต่อทีเนี้ยยังไงวะตื่นก่อนโอ้ยสักแค่คอก่อนนะน้องอีกเนี่ยครับผมรู้ก่อนเราตั้งก่อนเราตั้งไปก่อน
เ
น้องมาให้ เ
ย้ายด่วนประกาศเจ้ารถโตโยต้ากอไก่ดอหนู1066ทะเบียนเชียงรายย้ายรถทับด่วนโดยเจ้าถ่ายเลยถ่ายที่ญี่ปุ่นอ๋อได้ก็ฮะว่าจะชวนไปเจ็ดไปทำวิดีโอเพราะเขาเล่นเพลงเมืองเหมือนอีกครับ
กันนะเอาบาทพี่เจ็ดเขาแค่ไปลงทานคนนั้นเนี่ยมีปัญหาเนี่ย เดี๋ยวบางตอนไม่จับไม่เจ็บแล้วพูดไปก่อนคือมันหลังนี้ก่อน มึงลังไม่เก็บต้องหยิบเอามึงลังไม่เก็บต้องหยิบเอาเพราะมันประสาทได้ดีก็จะมากับมันหมดอ่ะผู้ใส่เสื้อที่มันอ่อนปุ่งมาก่อนอยากประทับอ๋อโอเคขอบคุณมากมากครับแม่ครูลุงก่อนจะเลี้ยงเหมือนจะอยู่เนี่ยให้มีโรงทานน้องว่านี่นะ เขาไม่เป็นโรงพยาบาลมัน ตัวแรกนั่นบ้านต้องง่ายเอานั่นขึ้นมานี่แทรกเข้าไปอยู่ในห้องก่อนแล้วเดี๋ยวหมอออกมาถ่ายรูปไปอยู่ในห้องนั่งก่อนไปเดี๋ยวพอโดนหยิบเลยค่ะก็คือจำไม่ได้เนี่ยอะไรเนี่ยฮะพูดมาที่นะบอกตะพุ้นค่ะตะพุ้นได้ตะพุ้นค่ะเดี๋ยวเจ้านี่หมอโอ้ยร้อนจออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ร้อนจอเนี่ยค่ะเนี่ยพร้อมหรือยังเอากระเป๋าวางแล้วเดี๋ยวมาเข้าแถวนี้เลยครับเอากระเป๋าวางเอาทุกอย่างวางพี่ไก่ไลฟ์สดเอาเหรอเข้าไปแล้วกะสุมาเจ้าคนดูเยอะปิดมาได้
เดี๋ยวรับชมนางถวายผ้าไตรนะครับจำนวน 20 ท่านในวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันนะครับทุกหน้าที่อยู่ในที่เฮาเนี่ย เมื่อกี้ไปดูจับมาเสียงทำไมดูร้อนหรอ เอาหมอถ่ายกับแป้ถ่ายก่อนแป้ ไปไปเลยไปอมกระเป๋าไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ใช่เดี๋ยวพูดในห้างก่อนอยู่ในห้างก่อน แกอันนี้หายบอกเดี๋ยวเขาซ้อมแล้วเขากดไปเกี่ยวเดินรถนี่แล้วพี่พินนับไปยังถูกพี่เด็กกับเขาเข้าห้องน้ำอยู่ป่ะมาแน่อาจจะเข้าห้องน้ำอยู่กินปลาเข้าละปลาโคกินได้สักการก็เอาก็เดี๋ยวปลาเข้ากับพิธีใจลืมเลยแล้วเดี๋ยวไปซ้อมมาได้ทำไมเราไปเฟิร์กมันน่ะเอาไปตามกูเลยนะอันนี้น้องเมียซื้อละกันหลักน้องไทยน่ะ200แบบซื้อขาดกองมา200งามค่ะเนี่ยผู้แจวก็ซื้อแล้วนะผู้แจวเอาไปไว้ไหนน่ะก่อนนั้นน่ะบึ้นเดี๋ยวถ้าซ้อมแล้วเอาไปไว้มาไปจุดก็ได้ไปไว้มาจุดผู้แจวมานี่เดี๋ยวไปไว้มาไปจุดอ่ะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นั่นไปดำเนี่ยถ่ายลำบากถ่ายได้การ1 ชั่วโมงนะครับถ่ายรูปพอ3 คนถอยหลังมา3 คนรับพิจารณามาเดี๋ยวแม่ปิดตัวมานิดนึงเดี๋ยวกดหาปิดตัวมาปิดตัวดูลงกดการเล่นมาได้ก็รีเข้าด้านข้างปอก่อน ได้ครับเข้าได้ได้เล่นได้เล่นไวเตรียมไว้คนร้อยอันนี้
นี่เหลือเปะ เพ่งไม่ได้มองไม่ได้ขาดบน ไอ้ลูกเดียวหนู ไอ้ขนม ไปตามเนาะก็มีหันหัวแต่ไปดูร้านเขาไปแล้วมันมีมาก150ใส่ค้าง150อ่ะเดี๋ยวใส่ไปไม่ยั้งค้างเข้าไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ใส่ค้าง150แล้วก็ทำหุ่มไม่กี่หุ่ม150หนอกนั้นดอกเดียวเอาขันตูแดงนั่นใส่อันน้อยๆอ่ะแต่มันอาจจะบอกคออ่ะที่ทานอ่ะจะว่า โต๊ะที่มองคือแฝงหน้าแฝงแล้วล่ะโต๊ะที่มองคือทีมเหมือนน่ะ อ๋อบอกผู้ช่วยมาดีกว่าเนาะ ที่จะไปเอาเงินเข้าไปแค่คนนักจะ ไลฟ์สดจับเดียวคนดูหนัก ดอกไม่จ่าย เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปตรงนี้นะนี่นะมีเจ้าถ้าเขาถึงตรงนั้นนะเขาบอกเวลาเป็นกาวหมอกกำซิบเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนจากสระบอกกันเนาะฟ้องเจ้าเรื่องงานผู้เลยยังซิบไม่ต้องเปลี่ยนกันนะโอ้เดี๋ยวต้องถามพี่เจ้าว่าดอกไม้จากตัวเองน้องยังแดงเราเป็นทำเป็นกลุ่มเฉพาะผู้ใหญ่อะแล้วผู้ใหญ่อะแล้วอันน้อยๆนะคะแจกคือแล้วก็ต้องเอาพานแดงเนี่ยเป็นจัดอะพานแดงไปใส่อะแจกคือคนเดี๋ยวไปอะเอาไปต้องไปลายมันเหรอที่จริงน้องน่าจะไปดูเลยตรงนู้นได้อยู่เพราะเวลายังเหลืออยู่ตอนเนี้ยต้องพอ
พานใจเหี่ยต้องสะพานกล้องนะมันใจเสื้อเขาอ่ะนมอยู่หนุ่มแบบมันจะแม่ก็ดีนะเขาเสื้อมันให้สูงอายุหน้าอกอยู่จ้องมากางเนาะใช่ไหม สถานสาธุชนเลิกตอนนี้ครับเปิดโอกาสให้กับพี่น้องศรัทธาได้บูชาพระบูชาหลวง คนดูนับ อาตมาผู้รู้เลิก ตรงนั้น เพ จ้ะ ราะ ค่ะ ว่าภาคบ่ายได้เรียนศาสนาพิธีกรรมนะครับในการถวายพระพุทธปัจจัยของพิยพันธ์แก่ครูบาอาจารย์เทระตอนนี้ก็สถานท่านใดยังไม่ได้บูชาพระบูชาหลวงประเจิญที่กองอำนวยการนะครับไปยังบริการกับพี่น้องศรัทธาดู กล้องเหมือนนะไม่จะโดนเหมือนเอาได้ไปฝากไลฟ์สดกูเจ๋วอยู่หน้ากล้องมาอยู่นะพอไปถึงเขาหูไปฝากไอ้แดงไว้ของเจ้ากรอบ1 อัน1แล้วของอ้อมแถมอันไปได้พวกมาเอาเองไอ้แดงอยู่บ้านพอดีจ้ะจ้ะแค่ทายเดียวนะชุดดำเนี่ยใจพี่เด็กฮ้อนอยู่พื้นแต่ทายเดี๋ยวนี้มันฮ้อนแล้วนาเขาตาเขาอีละเฮียวเนาะหนักอ่ะมันยิ่งแต่ว่านั่นแหละกรอบน่ะเจ้าเลยเอามันสวยมันงามสวยมากหน้าเขาก็ดูดีอ่ะเพราะว่าเขาอยู่แถวบนเนาะมันหักชัดไงเจ้าตากตลอด โดนแดดไม่ได้เลยหยุดหมดแล้ว อ๋อค่ะ มันหมดโอน อ๋อก็พูดอ่ะชั่วคราวเนาะเจ้าเอาไปฝากไว้บ้านพุ่นละ มันเป็นเครื่องบินธรรมดา วันนั้นสอหาบับป้าวันนั้นเปิดปีเขียนก่อนพระเจ้าบัตตันได้วันนี้หนังท่านเหรอได้แล้วเหรอได้เกียร์เปิดมามันเหลือ2อยากได้ก่อนมันเหลือ2แผ่นพอดีมันเหลือ2ใบ2 อันพอดีอ้อมเอาอันเจ้าเอาอันจับพอดีเพราะได้ตีนังวิหารงามยืนบนวิหารงามมันแบบได้โดนแดดงามเจ้านี่ตีนยืนอยู่นี่ความสูงอะไรเอาแค่นั้นอะไรสูงอะไรแล้วเลยยังไม่เป็นเกือบแตะทีนี้จะถามเรื่องทานเนี่ยนี่ ปิดก่อนดีกว่ามือ นาก็หมดทานเนี่ย
เอากำลังเลิกไปที่บนไปก่อน
มันอ่ะนี่ก็ต้องอัดถูกจริงแล้วเนี่ยถึงปั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่นะตรงกับวัดทุกอย่างนี่ไม่ไปครับทำไม่ได้เลยเดี๋ยวถ้ามันเยอะเดี๋ยวอัพกันเมื่อไหร่พี่ต้องเปิดบัญชีรวยหนุ่มฝ่าเลยเลยพี่ต้องเอาไปขาเปิดบัญชีใหม่พี่ต้องเก็บไปเมื่อลงเลยมีหลายอันแค่เดียว10 ล้านดีกว่าได้หลายครั้งผู้ปืนเนี่ยมั้งจะย้อนหลังได้เลยเครื่องลิเกยางเนอจะเล่น2 ทุ่มก่อนกองฟ้าแห่เนอศรัทธากับบูชาผ้าในตอนนี้เลยนะครับเนอบูชาผ้าตอนนี้เลยเหลือเวลาแห่15 นาทีเนอเปิดโอกาสให้ศรัทธาได้บูชาผ้าบูชาหนูวัดอุทิศถวายไปหาตุลุงพี่น้องก่อนตอนผ้าที่หน้านกหัสดีลิงหน้าสังฆทานธรรมของตุลุงเนอทุเจ้าพันเองก็รอพิจารณาผ้าช่วยกันบูชาผ้าบูชาหลวงให้มันเสี่ยงเนอ15 นาทีถ่ายรูปไปสักรูปนะครับ
ขอประกาศนะครับทุกเจ้าครูบาอาจารย์ป่อนานป่อนน้อยศรัทธาตั้งใดเอาไม้สีดำไปกรุณามาส่งไม้ประจำพินานเปียหายลักอย่าไม้ผู้จานก็เดิมไปเปียไปมาส่งด่วนสีดำอย่าโยกอย่าย้ายเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันประจำแล้วอันเดียวอย่าวุ่นวายอ๋อตอนนี้ก็มาครับผมเบาอ๋อครับครับอ๋อจะไปนะคุณสอนเหลือยกมาดีครับอย่ารอเก้าล้านไลค์นี่มันได้กี่บาทโอ้มันนิดได้ละแบบเรื่องนี้10 ล้านละมันต้องส่งมันส่งไปเอกสารไปมากส่งไปละวันนี้ได้ถึง3 วันเก้ากันสิต้องลองทำแค่บอกอาชีพทำเรื่องเป็นรายได้ใช่ผมดูได้ยังโซก็ได้ถึง3 นะครับ11 ล้านละคำเดียววันด่าตุ๊กเบิร์ดขึ้นมวยเร็วอ่ะคำเดียวล้านคำเดียวล้านจับเงาอย่างก็จะเป็นได้จับเงาอย่างก็ปักหน้าให้หน้าสุดนั้นให้หน่อย
นี้มีเจ้าภาพที่ได้รับเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญก็จะนั่งอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้มีอันนี้นั่งที่นี่นะครับอันนี้เป็นเจ้าภาพให้เรานั่งตรงนี้นะเป็นเจ้าภาพของการไว้รับเป็นเจ้าภาพปัจจัยไว้หลายประการได้พร้อมการเป็นเจ้าภาพสำหรับสังฆทานเป็นเจ้าภาพปัจจัยหลายประการก็จะนั่งที่รับรองด้านในเพื่อจะได้เตรียมพร้อมประเคนถวายและจะได้ประเคนทายธรรมตามรายชื่อรายนามที่ได้รับเป็นเจ้าภาพไว้วันนี้เจ้าภาพสหบดีทานักบดีได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพใช้เสริมเก้าอี้เอานะครับเสริมเข้าแต่ด้านคณะเราจะต้องได้ปฏิบัติดูแลร่วมด้วยช่วยกันเอาเก้าอี้มาเสริมเพิ่มเติมเอายาวไปถึงศาลาบาทด้านข้างครับเอายาวไปถึงศาลาบาทด้านข้างดังนั้นก็นั่งได้นะครับเพิ่มเติมไปเรื่อยๆถ้ามาถึงก่อนก็นั่งที่รับรองถ้าเต็มแล้วก็จะได้มีเก้าอี้เพิ่มเติมด้านขวาตรงร่มสามารถไปนั่งได้ดังนั้นตอนนี้ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ทรงเกียรติเข้านั่งที่รับรองดังนั้นเจ้าภาพนั่งประจำที่ประจำการเพื่อเตรียมรอประเคนเจ้าภาพที่จะได้น้อมถวายในอีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้ามีเก้าอี้เพิ่มเติมเอามาเสริมเลยครับมาเสริมได้ดังนั้นตอนนี้ฝากกลุ่มพ่อบ้านปะเหวเราเก้าอี้มาเสริมที่โดมทางด้านทิศใต้ของปราสาทพญานพหัสดิลิงถ้าหากว่ามีคณะเจ้าภาพมาเพิ่มเติมก็มาเชิญที่รับรองดังนั้นตอนนี้จะได้เตรียมความพร้อมในส่วนของพิธีการอันสำคัญดังนั้นทุกท่านทุกคนนะครับได้ประจำการเสริมเข้าไปเลยที่ห้องไม้นั่งได้เตรียมความพร้อมเลยครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเมื่อความพร้อมเกิดขึ้นแล้วเราจะน้อมเข้าสู่พิธีการวันนี้ยังเหลือเวลาครับเพราะว่าเราปฏิบัติตามหมายรับสั่งในเวลาบ่าย3เวลายังพอมีเพราะว่าการสวดพระพุทธมนต์สวดตอนเช้าแล้วทั้งหมดการสุมาควตารโอกาสเวียนตามธรรมในตอนเช้าแล้วทั้งหมดดังนั้นตอนนี้ขอโอกาสเวลาสักครู่เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมทุกส่วนถ้าทุกส่วนพร้อมก็แปลว่าน้อมเข้าสู่พิธีการได้หายห่วงดังนั้นตอนนี้ก็ขอเชิญคณะท่านผู้มีเกียรติข้าราชการเจ้าภาพทุกสายได้เข้านั่งที่รับรองตอนนี้เราจะเตรียมถวายการต้อนรับพระมหาเถระซึ่งในขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารก็กำลังเมตตาเดินทางมาถึงอีกสักครู่หนึ่งพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัด7ยอดพระรามหลวงก็จะเมตตาเดินทางมาดังนั้นตอนนี้ขออยู่ในช่วงการถวายการต้อนรับและจัดเตรียมความพร้อมเพื่อจะได้น้อมเข้าสู่พิธีการในสักครู่หนึ่งครับคณะสงฆ์วันนี้ 90% พระมหาเถระได้เดินทางมาครบวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์แต่ละรูปได้มาพร้อมกันที่วัดป่าเหวตำบลสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ท่านสารวัตรกำนันช่วยดูครับเป็นหน้าที่ของพ่อบ้านเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องประสานสามัคคีวันนี้พ่อบ้านดีบ้านป่าเหวต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับเก้าอี้ไม่พอให้เสริมนะครับเก้าอี้ไม่พอให้เสริมทำอย่างนี้ครับ8จังหวัดภาคเหนือได้ดูแลพิธีการดังต่อไปนี้เจ้าภาพข้าราชการสาธุชนปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวกันหมดดังนั้นวันนี้ในหน้าที่ของกรรมการในหน้าที่ของพ่อบ้านจะได้ช่วยดูแลทุกประการดังนั้นตอนนี้เราจะเตรียมความพร้อมอีกสักประมาณ10 นาทีนะครับจะน้อมเข้าสู่พิธีกับสำหรับในเวลาภาคบ่ายวันนี้พระมหาเถระ
ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ในบ้านเมืองสันกำแพงแม่ออนถือว่าเป็นคณะสงฆ์ตามจารีตที่ประเพณีของสันกำแพงแม่ออนว่าเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์เดียวกันพระมหาธีระครูบาอาจารย์แต่ละรูปในวันนี้นั้นได้รับเมตตาจากท่านพระครูบุรีตลการมุรักที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดอินทารามเชียงดาวเป็นพระมหาธีระผู้มีพรรษาอายุการสูงสุดกว่าคณะสงฆ์ทั้งปวงนอกจากนั้นในวันนี้พระมหาธีระอันมีหลวงพ่อพระครูปิยะธรรมทัศน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดทุ่งต้อมบ้านหม้อพระราชาคณะหลายรูปวันนี้นั้นจะประกอบด้วยพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารเป็นต้นและตั้งแต่ในภาคเช้าจนถึงการรับบัดนี้คือท่านพระครูวิมลยานประยุทธ์ดร.เจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเจ้าวาดวัดร้องวัดแดงได้เมตตานำคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ตั้งแต่ยามเช้าเป็นต้นมาดังนั้นตอนนี้ขอสาธุชนนะครับโรงทานขอยุติลงทานไว้สักครู่หนึ่งพิธีการตอนบ่ายจะต้องเป็นทางการบำเพ็ญกุศลก่อนการพระราชทานเพลิงศพดังนั้นในตอนบ่ายนี้ขอโรงทานยุติไว้สักครู่นะครับโรงทานยุติไว้สักครู่คุณอัจฉริยาเชิญที่นั่งรับรองเลยนะครับขณะบดีเมืองจอมทองเดี๋ยวจะได้นั่งที่รับรอง ตอนนี้จะได้เตรียมความพร้อมด้วยความเคารพในวันนี้ได้สนองงานในท่านชัยนรงค์นันตสายท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ของอำเภอสันกำแพงเดือนนี้2 ครั้งนะครับที่ได้มีการพระราชทานเพลิงศพท่านชัยนรงค์ในท่านไม่ทิ้งการพระศาสนาครับได้สนองงานท่านตั้งแต่เป็นท่านนายอำเภอหลายอำเภอจนท่านได้เจริญในหน้าที่ราชการปัจจุบันเป็นท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่ท่านก็ใจดีเหมือนเดิมท่านเป็นข้าราชการที่รับใช้ใกล้ชิดติดประชาชนเป็นต้นแบบของข้าราชการผู้ใหญ่วันนี้มาพร้อมกับคุณนายทิพวรรณนันตสายทั้งสองท่านอุปถัมภ์การพระศาสนาสันกำแพงแม่แตงแม่ริมหลายอำเภอได้สนองงานท่านจนถึงการนับบัดนี้ครับท่านก็ยังใจดีเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ที่สนองงานรับใช้ใกล้ชิดติดเรื่องพยุคลบาทเหมือนเดิมวันนี้ท่านชัยนรงค์จึงให้เกียรติต่ออำเภอสันกำแพงเดือนนี้2 ครั้งครั้งที่1งานท่านพระครูจันทรัตโนภาส
เจ้าวาดอดีตเจ้าวาดวัดวังทานวันนั้นท่านนายกสวัสดิ์คติกุลวันนั้นนี่ท่านเป็นเจ้าภาพวันนี้พลน้องว่ามาสร้างมือตำบลสักกำแพงเพราะตำบลสักกำแพงไปเอามือไว้ที่ตำบลร้องวัวแดงใกล้ตำบลออนใต้พอวันนี้นะครับตำบลสักกำแพงมีงานคณะของข้าราชการก็มาร่วมโดยเฉพาะท่านนายกสวัสดิ์คติกุลบอกว่าท่านว่าที่ร้อยตรีปัญญาบุญประดิษฐ์วันนี้เป็นเจ้าของพื้นที่จะต้องทำการต้อนรับและวันนี้ท่านพิญโยปัวศรีพันธ์ท่านนายอำเภอสันกำแพงท่านให้เกียรติมาเป็นประธานตอนเช้าและตอนบ่ายท่านก็จึงได้มอบหมายแต่ท่านปลัดสมศักดิ์อรุณโสภิกุลท่านปลัดอาวุโสอำเภอสันกำแพงได้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองงานนะครับทั้งวังทานและก็วัดป่าเหววันนี้ต้องขอบคุณท่านปลัดสมศักดิ์อรุณโสภิกุลด้วยความเคารพด้วยนี่ท่านปลัดอาวุโสของเราท่านเป็นข้าราชการหนุ่มใหญ่ไฟแรงที่สนองงานพระศาสนาอย่างดียิ่งเดี๋ยวคุณอัชริยานั่งเลยนะนั่งไปอีกตัวใดตัวหนึ่งนั่งได้เลยนะครับแต่หลังจากนั้นวันนี้ท่านสจ.อนันต์มีจำรัดวุฒิกุลท่านสจ.เก๋ครับเดี๋ยวจะได้ประกาศรับรองก็จะเป็นสจ.ในดวงใจรับรองหรือไม่รับรองก็เป็นสจ.ของพวกเราตลอดกาลนะครับดังนั้นท่านสจ.อนันต์มีจำรัดวุฒิกุลก็มานั่งพร้อมสาธุชนพร้อมนะครับทั้งข้าราชการครูบำนาญข้าราชการครูอาวุโสข้าราชการท้องถิ่นท้องที่ในสันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ดเวียงเชียงใหม่ใกล้เคียงดังนั้นวันนี้ทุกส่วนทุกประการจะเรียบร้อยทุกส่วนทุกประการจะเป็นแบบแผนไม่ขาดแคลนซึ่งศรัทธาน้อมนำปฏิบัติบูชาต่อหลวงพ่อพระครูปิยะวรรณกรสันกำแพงตามที่กล่าวไปแล้วว่าเป็นเมืองบุญเป็นเมืองพระมหาเถระผู้รัตตัญญูเป็นเมืองที่มีพระมหาเถระอายุยืนหลายรูปตั้งแต่80ขึ้นไปมาหลายสมัยครับดังนั้นมาจนถึงการณบัดนี้เราถือว่าเป็นการสูญเสียพระมหาเถระครั้งยิ่งใหญ่อีกรูปหนึ่งเพราะหลวงพ่อหรือครูบาสุขครูบาสันติสุขในท่านอายุ84ถือเป็นหนึ่งในอำเภอสันกำแพงแม่ออนที่มีอายุวัฒนมงคลเกิน80ดังนั้นหลวงพ่อสันติสุขจึงเป็นพระมหาเถระผู้รัตตัญญูอีกรูปหนึ่งวันนั้นครูบาจันแก้วก็91ครับดังนั้นปีติดกันมานี้ตั้งแต่พระครูพิมลธรรมรัตน์วัดยะปายพระครูรัตนานุวัฒน์วัดบ่อแซมครูบาแก้วมาถึงหลวงพ่อไพบูลย์พระครูอุดมธรรมพิราชวัดป้าน้อยนี่ก็80ขึ้นมาจนถึงหลวงพ่อพระครูปิยะวรรณกรนะครับแล้วก็ครูบาจันแก้ววัดบางทาง80ขึ้นหมดดังนั้นสันกำแพงเป็นเมืองที่มีพระสงฆ์อายุยืนเป็นร่มโพร่มไทรปัจจุบันมีหลวงพ่อพระครูปิยะธรรมทัศน์วัดทุ่งต้องบ้านหม้อ82ครูบาบ้านหม้อจะ120เป็นร่มโพร่มไทรไปตลอดกาลนะครับดังนั้นเมืองสันกำแพงเมืองนี้มีบุญนักเมืองนี้มีบุญใหญ่พระมหาเถระผู้ใหญ่ได้เมตตาเดินทางมาอีกสักครู่หนึ่งตามเถระบัญชานะครับจะได้น้อมกล่าวคำถวายเครื่องกัปปิยพันธ์ตามธรรมเนียมโบราณล้านนาเชียงใหม่ประการที่หนึ่งในวันที่หลวงพ่อมรณภาพถ้าเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จะขอรับพระราชทานน้ำหลวงสงฆ์ศพพระราชทานพระครูปิยะวรรณกรถือเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ครับเพราะเป็นพระครูสัญญบัตรตามพระบรมราโชบายกล่าวไว้ว่าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ตั้งแต่ปริยธรรม9ประโยคขึ้นพระครูสัญญบัตรทุกระดับชั้นพระราชาคณะที่เราเรียกว่าท่านเจ้าคุณพระราชาคณะชั้นสามัญยศสามัญปรริญญารวมไปถึงพระราชาคณะชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมรองสมเด็จพระราชาคณะหิรัญญบัตรและสมเด็จพระราชาคณะไปจนถึงสมเด็จพระสังฆราชนี่เรียกว่าคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์
ดูจากพัดยศหลวงพ่อเป็นพระครูสัญญาบัตรนะครับเจ้าอาวาสวัดราชชั้นเอกในราชทินานามที่พระครูปิยะวรรณากรเป็นเจ้าวาดวัดประเหวที่นี่เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดราชชั้นเอกเมื่อถึงแก่มรณภาพจะได้รับพระราชทานน้ำหลวงสงศพผ่านไปแล้วเรายังจำได้เมื่อปี 67 2เขาจะบำเพ็ญกุศลนะครับ7 วันสัตตมวานปัญญาสมวาน50 วันและจากนั้นสัตตมวาน100 วันครบถ้วนจึงจะมีการพระราชทานเพลิงศพดังนั้นในการนี้จึงถือได้ว่าที่ผ่านมาเราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญกุศลอย่างงดงามท่านอาจารย์พระครูวินัยพรชัชวานชวนาปัญโยเลขานุการเจ้าคณะอำเภอในนามผู้รักษาการแทนเจ้าว่าท่านพระครูพัทรบุญยโชคเจ้าคณะตำบลสันกำแพงวัดศรีบุญเรืองและคณะสงฆ์ตำบลได้ร่วมด้วยช่วยกันประสานสามัคคีพิธีเรียบร้อยนะครับดังนั้นเดี๋ยวรอพระมหาเถระมาพร้อมจะถวายเครื่องกัปปิยพันธ์ทั้งหมดรับพรและจะทอดพระไตรไปตามลำดับคือหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัด7 ยอดกับพระเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิทธิ์ดังนั้นในภาคเช้าเราจึงได้ประกอบพิธีอย่างล้านนาเราเป็นคนเชียงใหม่ละพิธีเมืองเหนือไม่ได้ตอนเช้าจึงสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรสวดมัตติกาเพื่อจะได้บังสุกุลตอนบ่ายไว้จึงได้สูมาควตารโอกาสเวตาลกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารดุจดังต้นตาลขันเข้าพระสงฆ์ฉันเพลก่อนอนุโมทนาส่วนของขันเข้าหรือมัตตกะภัตตาหารแล้วพระสงฆ์ฉันเพลครับตอนบ่ายนี่เราไม่สูมาควตารแล้วนะครับเพราะว่ากล่าวพรรณนาไปตอนเช้าทั้งหมดจากกล่าวคำถวายเครื่องกัปปิยพันธ์สังเฆตประเคนถวายพระสงฆ์ให้พรวันนี้เป็นวันสุดท้ายตุลุงจะลาวัดเราจะวันตาหลวงพระพุทธรูปเจ้าพระธาตุต้นโพไม้สลีทุกอย่างทุกประการครูบาเจ้าลาวัดวันตาหลวงและเราจะวันตาน้อยพระมหาเถระคือหลวงพ่อพระครูบุรีตลการนุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แห่งวัดอินทารามเมืองเชียงดาวมีพรรษาอยู่การสูงสุดนั่งเทียบอัศสงและจากนั้นจะน้อมทอดผ้าไตรไปเป็นชุดดังที่เราได้ปฏิบัติกันมานี่คือปลอยล้อแห่งครูบาพระมหาเถระโบราณกล่าวพรรณนารูปประสาทไม่หลายประการตอนบ่ายนี่จะพรรณนาไม่มากนะครับเพราะว่าถ้ากล่าวไปหมดตอนค่ำเดี๋ยวเขาไม่มากันก็จะต้องมาโป่งในยามค่ำไปมาตอนนี้มดได้ยินมดแมลงประมาณอะไรอะไรกักไว้ก็จะมีกักไว้มาค่ำห้องในตอนพิธีโป่งจริงดังนั้นพรรณนากล่าวถึงประสาทรูปนกหัดความพร้อมได้เกิดขึ้นเป็นบุญหนุนนำเป็นบุญยิ่งใหญ่นะครับดังนั้นบัดนี้ 13:30 นาทีอีกสักครู่หนึ่งหลวงพ่อน่าจะเดินทางมาถึงเราจะได้ทำพิธีก่อนนะครับวันนี้ครับทุกอย่างพร้อมคณะสงฆ์พร้อมนะครับวันนี้ในเวลาอันสมควรสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นครับการจุดธูปเทียนได้กระทำไปในตอนเช้าบัดนี้จะกล่าวคำไหว้พระและตั้งนะโม3 จบกล่าวคำถวายเครื่องกัปปิยพันธ์โดยพร้อมกันณบัดนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยพันดานิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยพันดานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องกัปปิยพันธ์กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเครื่องกัปปิยพันธ์กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ดวงวิญญาณท่านพระครูปิยวรรณากรผู้มรณภาพไปแล้วตลอดกาลละนานเทินสาธุพระสงฆ์เมตตาอนุโมทนาสาธุการเป็นที่เรียบร้อยต่อจากนี้ไปจะได้นำเรียนรายนามของเจ้าภาพผู้ได้ร่วมปัจจัยร่วมบุญรับเป็นเจ้าภาพสำหรับสังฆทานถวายสงฆ์เมื่อได้ยินรายนามแล้วนะครับขอได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติน้อมขึ้นไปประเคนถวายที่ศาลาบำเพ็ญบุญแถวที่หนึ่งให้ครบแถวหนึ่งเข้า2 3 4ของอาสงฆ์ไปตามลำดับหากท่านใดถึงก่อนให้ประเคนก่อนประเคนเสร็จเรียบร้อยกลับที่นั่งรับรองเดิมที่หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารเชิญท่านชัยนรงค์นันตสายกับคุณนายทิพวรรณนันตสายท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่น้อมถวายหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ขอเรียนเชิญท่านครับท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีดร.ท่านเมตตาเบื้องหน้าจากนั้นเรียนเชิญท่านปลัดสมศักดิ์อรุณโสภิกุลท่านปลัดอาวุโสถวายที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดร้องบัวแดงนะครับเรียนเชิญท่านเลยครับท่านสจ.อนันต์เข้าดีจำรัดผู้พิกุลนั่งบนเลยครับท่านนายกว่าที่รัฐมนตรีปัญญาบุญประดิษฐ์ท่านนายกสวัสดิ์ขติกุลขอแถวหน้าเป็นตัวแทนของราชการจากนั้นจะเป็นเจ้าภาพดังต่อไปนี้นะครับมีเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพประกอบด้วยหลวงพ่อพระครูโสพลวรคุณเจ้าวาดวัดวรามาศพันภาษารารามวัดขุนจันทร์กรุงเทพมหานครท่านเจ้าสัวสวัสดิ์เจริญสุขแห่งบริษัทเชียงใหม่สุขสวัสดิ์จำกัดหลวงพ่อพระครูปิยะธรรมทัศน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดทุ่งต้องท่านก็ได้รับเป็นเจ้าภาพท่านพระครูวิสิทธิ์ธรรมกรเจ้าคณะตำบลสันกลางวัดศรีมารามครอบครัวคุณพ่อร้อยปีพันภวีคุณแม่ฟองแก้วคุณยศยิ่งบ้านร้องบัวแดงถ้าท่านมาลุกเลยนะครับถ้าไม่มาติดภารกิจไม่เป็นไรเดี๋ยวจะอ่านชื่อไปเรื่อยๆเจ้าภาพยังมีครับอาจารย์อุบลรัตน์คุณยศยิ่งร้องบัวแดงอาจารย์นฤดลคุณยศยิ่งจังหวัดพิษณุโลกท่านดร.เสาวรักษ์คุณยศยิ่งคุณแม่บัวผิวสุนทรเวชรัตนมหาอุบาสิกาเชียงใหม่ไปประเคนถวาย1 ชุดเชิญคุณสุทินคุณสบายทิพย์อินทราพรบ้านร้องบัวแดงท่านผู้อำนวยการสุรสิทธิ์แสนสุขอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดร้องบัวแดงคุณมนัสยาโชคผู้นันยาจังหวัดสมุทรปราการพระบดีกาเจริญชัยปัญญาประโชโตวัดกิษณาดอยยาวคุณแม่ผ่องพันธ์ชาวประยูนอำเภอเมืองเชียงใหม่คุณแม่แก้วนาเกิดเพชรบ้านท่าสตอยเชียงใหม่ผู้อำนวยการศักดิ์สุบรรณฟันธาอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ปูคาปงกระเอื้องสันมะแปดท่านผู้อำนวยการพิมพานามวงอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพพนานุกูลเชิญคุณแม่ประนอมเทพพรบัญชากิจรัตนมหาอุบาสิกาประเคนถวายพระครูสุเมธกิจวิธานวัดเปาสามขา
คุณจรัสคุณกนิกาคำมามูลลูกหลานบ้านร้องบัวแดงคุณชุ่มใจคุณพานินีสมณะบ้านร้องบัวแดงคุณพ่อปันสุรินทร์บ้านร้องบัวแดงคุณอาจารย์แม่เบญจนีชัยศรีเพชรยุพราชเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกอนุเงินหาบอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอยหล่อผู้ได้รวบรวมข้อมูลหนังสืออนุสรณ์ในงานหลวงพ่อจากนั้นขอได้เชิญคุณอัจฉริยาปัญญาพงศ์อันเป็นรัตนมหาอุบาสิกาแห่งอำเภอจอมทองนะครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพบ้านเรานำต่อไปนี้ครับวันที่รัตรีปัญญาอุตประดิษฐ์คุณพ่อทวีเทพปัญญาคุณแม่มุกดาเทพปัญญาพ่อกำนันเตรียมศักดิ์โพธิเรียนเชิญท่านนายกนิพนธ์กันกินะนายกอบตสันกำแพงคุณพ่อบุญเลิศบุญชูคุณแม่ศรีนวลบุญชูถวาย1 ชุดเรียนเชิญท่านรองสราวุฒิวันรองนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงคุณสุนันท์ทิพย์วันพ่อถนอมพุทธตรงแม่บัวผันพุทธตรงอาจารย์อนันต์รินแสงปินอาจารย์นันทนาคำวงปินคุณนิรวันเชษจักชาพ่อหลวงสงวนศักดิ์กันแก้วคุณอภิชาติฟองศิลป์คุณสายคำสุริยะใหญ่คุณณัฐพงศ์นิธิสุทธิบุตรคุณมานิดาโพธิชมรมผู้สูงอายุบ้านป่าเหวคุณนพดลจิรนันทพรคุณสุนทรีชีพคำคุณไพบูลย์สายคำท่านสายันกิจบำรุงคุณศรีพันธ์กิจบำรุงคุณวิทูลใจชุ่มคุณแม่บุญยวงอินขา คุณพ่อทิพย์สุภาพ่อยกชัยทิพย์ร้านทองสายอุทัยครอบครัวกาบยะอาจารย์สุพินปัญญาพ่อพจน์นามจรัสดวงศรีแม่จรัสศรีวิชัยศรีแม่บุญยวงแท้พันธ์คุณราชฤทธิ์กิจบำรุงแม่จลุงศรีวีระเดชะคุณเอกพันธ์จันใสคุณชัชวานชูวัฒนกูลร้านนีโอคุณเกษรวงตาไข่คุณบัวลอยปันธาคุณแม่นางนุชชัยวงศ์คุณแม่เทียมตาสามนวลแม่จันทองตาคำคุณรับมีวันกุมารคุณเครือวันมณีจากร้านพัฒรดาผ้าฝ้ายคุณภูมิพัฒน์โลจาคุณนิธิมาอุตโมคุณกสิณวัชระศรีสุริยมาศพ่อปังสุรินทร์คุณรุจิพรบริสุทธิ์อาจารย์พยุงศักดิ์กันจินะอาจารย์สุพินปัญญาคุณประสงค์ใจมาคุณจำเรียงแก้วจิโนคุณจัญญาวรพันธ์คุณดวงเดือนคำตุ้ยคุณนพรัตน์อินทหาคุณนารากรใจมาคุณมนชัยสมประชาคุณพิชัยสุภาคุณจุไรรัตน์นพเกศคุณมริวันบรรณกรพ่อสุทัศน์โนศักดิ์คุณอรพินวงโสมะคุณศรีอำพันธ์การชนะประดิษฐ์คุณยุพดีชัยวงศ์คุณแม่สมศรีมานาศรีร้อยตำรวจโทสมบูรณ์วงโสมะคุณสิริพงศ์วิเจริญวงศ์แม่รุ่งจิราชัยวงศ์ร้อยตำรวจโทมานพบุญธรรมคุณสุภาพนิพิษสุทธิบุตรคุณสุพันธ์บุญธรรมคุณน้องนะครับนางน้องท่านร้อยตำรวจเอกที่สันสุขเจริญแม่อำพรวงศาคุณนันนภัทรบุญปกคุณจุธามาศอินทราคุณพีรนัทบวชเขตคุณแม่รัตนาอินหานายวิทยาพันธ์สมบัติจริงๆนะครับเข้าไปในเลยครับเข้าไปในเลยครับเดี๋ยวให้คุยกับคนจีน ขอบคุณเจ้าภาพ เข้าไปเลยแม่เข้าไปเลย ที่ช่วยนำเรียนเจ้าภาพว่ารูปใดรูปไหนอยากไม่ได้รับการประเคนถวายก็นำเรียนเชิญเจ้าภาพเข้าไปนั่งด้านในนำเรียนเชิญเจ้าภาพเข้าไปประเคนถวายให้ครบที่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระแต่ละรูปแต่ละวัดที่เมตตาในวันนี้นะครับไม่ขาดจึงถือว่างานวันนี้มีเจ้าภาพรวมกันรับเป็นเจ้าภาพอย่างงดงามนะครับเจ้าภาพทุกสายวันนี้ไม่ขาดแคลนซึ่งศรัทธามากตัญญูบูชาพระครูปิยวรรณกรท่านตุลุงหรือครูบาสันติสุขท่านเป็นพระมหาเถระที่มีความจริงใจแล้วก็ใจดีมีเมตตาอีกรูปหนึ่งดังนั้นใครได้สนองงานได้ร่วมงานหลวงพ่อครั้งเมื่อดำรงพระสังหนึ่งเป็นผู้มีอารมณ์ขันคณะสงฆ์อยู่ใกล้ชิดก็จะมีเรื่องราวบอกเล่ากล่าวขานกันตลอด
เป็นที่เคารพนับถือเป็นเรื่องราวของในบ้านเมืองสันกำแพงวันนี้ด้วยความเคารพครับหนังสืออนุสรณ์วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยความเคารพบอกเล่าเรื่องราวสันกำแพงว่าอย่างดียิ่งนะครับกล่าวถึงประวัติบ้านเมืองหลายประการด้วยความเคารพในท่านพันตำรวจเอกอนุเนินหาดรวบรวมเรื่องราวไว้หลายอย่างนะครับท่านพลตำรวจตรีวันนี้นะครับได้ให้เกียรติรวบรวมหนังสือไว้ตั้งแต่สมัยท่านเป็นพันตำรวจเอกได้กล่าวถึงเรื่องราวหนังสือไว้หลายเล่มดังนั้นรวบรวมประวัติหนังสือไว้55เรื่องเป็นอย่างต่ำและกล่าวถึงเรื่องราวสันกำแพงในอดีตนะครับทรงค่ามากๆอันไหนที่ไม่ได้รู้ก็ดูหนังสือเล่มนี้ครับจะทราบหมดผู้โยมประเคนเสร็จกับที่รับรองเดิมเลยนะครับเดี๋ยวจะแจกให้ผู้มีเกียรติด้วยนะครับห้ามเอาไปหายเด็ดขาดนะครับที่สุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์ผมเห็นตั้งแต่เป็นนักเรียนของท่านอนุนี่ส่งค่ามากๆแล้วก็เอารวบรวมมาวันนี้สุดยอดเลยครับเจ้าภาพนั่งที่รับรองครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่สาธุชนครบถ้วนนะครับนิมนต์พระเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เมตตานำคณะสงฆ์คณะอนุโมทนาครับยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังวัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามะนิโชเตระโสยะถาเอวะจันโตสัพพะโรโคเวนัสตุมาเตภวันตรายโยสุขิเอคายโยโกสัพเพเตโยเววัสสันตุสัพพะโรโคเวนัสตุมาเตภวันตรายโยสุขิเอคายโยโกภวสัพเพ
สุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสตาสุติภวันตุเต สาธุอิตังตนากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหตุโนอิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาจยโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหตุโนนิจังยังกินจีกุศลังกัปปังกัมมังสัพเพหิกะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมโตสุนันโตพลโตเยเตวะอัสสมิงหาเนอติตาติขายุกาสัพพาหุมโตสัพพะสัตตานังสุขีตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุตาหุนโตตุขามปัมมุงจันโตสัพเพยาตกาสุตาหุนโตตุขามปัมมุงจันโตสัพเพอะยาตกาสุตาหุนโตตุขามปัมมุงจันโตสัพเพปิสาสัพเพขาสัพเพปิตาสุขิตาหุนโตตุขามบุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุตุขามบุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุตุขามปัมมุนตุสัพเพอาจาริโยปัจฉัยยาสุตาหุนตุตุขามปัมมุนจันตุสัพพะสัมปะนังสามิชันตุโวสดิวัดวันสุดท้ายจากลาวัดลาพระเจ้าหลวงพระธาตุเจ้าไม้สลีมหาโพธิ์พระเจ้าองค์เก่าใหม่ใหญ่น้อย วันตาหลวงพร้อมกันเนอวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังคัมมาเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังคัมมาเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆัมมาเมพันเตวันตามิกัลลูอุปัชฌายาจาริเยสัพเมโตสังฆัมมาทะเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังโตสังฆัมมาทะเมเตวันตามิอาราเมปัฏฐสีมายังสัพพังเมโตสังฆัมมาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนสุทิทิตาสลีระธาตุมหาโพธิพุทธปังสักกาลังสักกานากะโลเกเตวะโลเกพรหมาเกจัมโปติเปลังกาติเปสลีระธาตุโยเกสาคาโยระหันตาธาตุโยเจติยังกันทะติจตุราสิติสาหัสเสธรรมขันเทสเปปาตะเกติยังอะหังวันตามิสัพพะโสสังขารธรรมจุลุสุขจักสุมาก่อนที่จะปงในยามค่ำบัดนี้สุมาหลวงพ่อพระครูบุรีตลการรับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดอินทารามเมืองเชียงดาวมีพรรษาอยู่กลางสูงสุดนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปะราทังคัมมานเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมตัปปังสามิน
นากะตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุขโยมโชเฟอร์คนขับรถพระคุณเจ้าแต่ละวัดรับพยานามไปเก็บไว้ที่รถเพื่อความสะดวกของอาสงฆ์เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะต้องเดินขึ้นลงศาลาเป็นชุดๆนะครับ เพื่อจะได้โปรดเมตตาพิจารณาพระไตรบางสุกุลดังนั้นศิษย์วัดขโยมโชเฟอร์ของแต่ละวัดวันนี้ทางวัดประเหวคณะผู้จัดงานท่านอาจารย์พระครูวินัยพรชัชวาลพระครูพัทรบุญญโชติสภาประเหวตั้งใจถวายเครื่องฟอกอากาศนะครับย่างเข้าสู่ฤดูเดือน6เดือน7เรียกว่ามีนาเมษา PM 2.5 จะเริ่มมาขอครูบาอาจารย์เครื่องอันนี้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับได้ตามของดีและใช้ได้จริงดังนั้นป้องกัน PM 2.5 จะได้เปิดเครื่องไว้ในห้องสำนักงานในห้องที่จำวัดจะได้สะดวกการถวายของที่เป็นประโยชน์ต่อคณะสงฆ์ทุกรูปขโยมศิษย์วัดรับพยาทานเลยครับเจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่จะปฏิบัติงานวันนี้ขอบคุณอาจารย์เกษมเสวียงที่ปรึกษานายกเทศมนตรีแม่คือได้เอาไมค์เตรียมพร้อมที่เป็นเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงทีมงานเจ้าน้อยเชียงใหม่อาจารย์เกษมนะครับเครื่องคุณภาพสัพพทนการกั้นเตรียมพร้อมทุกส่วนเตรียมรอระหว่างที่ปรับพื้นที่เตรียมเข้าสู่พิธีการที่2ในตอนบ่ายดังนั้นคณะกลุ่มสตรีสาวงามวันนี้ใช้คำว่าสตรีสาวงามปฏิบัติหน้าที่เพราะคำขวัญสันกำแพงบอกว่าทิวทัศน์ขึ้นชื่อเรื่องลือคนงามแสดงว่าคนงามมีอยู่สันกำแพงเพราะคำขวัญ25 อำเภอนี่ไม่มีนะมีอำเภอเดียวเรื่องลือคนงามคนงามส่วนมากเพราะกำนันเกียงซักก็อยู่ประเหวนี่ส่วนใหญ่เป็นบ้านคนงามดังนั้นเรื่องลือคนงามเขตการโคนมชื่นชมหัตถกรรมแต่วันนี้คนงามต้องตากแดดคนงามต้องตากแดดวันนี้เพิ่นเลือกเอาคนสวยไปตากแดดคนสวยพ่องก็สวยพ่องอยู่ห้องนี่นะดังนั้นคนสวยต้องตากแดดปฏิบัติหน้าที่นะครับวันนี้สตรีแม่บ้านกลุ่มหนุ่มสาวปฏิบัติหน้าที่ครับแต่งกายชุดไทยจิตรลดาสวยงามสมรภูมิตามที่ฝึกซ้อมนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่การกั้นจะเป็นคณะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องปฏิบัติงานสนองงานในเบื้องพยุคลบาทอย่าให้ขาดสตรีแม่บ้านมันฮ้อนอยู่เข้าห้องอยู่ก็ได้เลยก็เดียวกันก็บรรยายชื่อกำลังเตรียมความพร้อมนะครับการถวายตะปักพัดรองขอบคุณเจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่7สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้คำชี้แจงได้ให้แนวการฝึกซ้อมนะครับสัมปทานการกั้นให้พร้อมฝึกซ้อมให้ดีพิธีจะงานสาธุชนที่อยู่โรงทานด้านหลังถ้ามีเก้าอี้นั่งได้เลยที่โรงทานด้านหลังนั่งเก้าอี้ในโรงทานได้เลยเต็นท์เหล่านั้นก็สามารถนั่งได้นะครับนั่งได้ร่วมพิธีได้สัพพทนมาการกั้นครับเอาพร้อมหมดแล้วเราจะน้อมเข้าสู่พิธีการนะครับในระหว่างนี้ครับสัพพทนการกั้นเตรียมความพร้อมกันก่อนที่จะได้ประกอบพิธีการ4 พิธีการนะครับลำดับที่1ก่อนที่จะทอดผ้าไตรครับจะขอถวายกองทุนมูลนิธิแด่คณะสงฆ์4 กองทุนครับกองทุนที่1
เป็นกองทุนคณะสงฆ์อำเภอสันกำแพงนิมนต์ท่านพระครูวินัยพรชัชวานชวนะปัญโยได้ถวายนะครับขอข้อกำนันเกียรติศักดิ์โพธิประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลอำเภอสันกำแพงเป็นพ่อกำนันตำบลสันกำแพงถวายทุนนิธิที่ 1ต่อหลวงพ่อพระครูวิมลยานประยุทธ์เรียกว่ากองทุนนิธิคณะสงฆ์อำเภอสันกำแพงทุนที่ 2เป็นกองทุนนิธิของคณะสงฆ์แม่ออนวันนี้ขอท่านอาจารย์พระครูสิริสุตตานุสิทธิ์ในนามเลขานุการเจ้าคณะอำเภอแม่ออนวัดพระธาตุดอยผาตั้งได้เป็นผู้รับถวายกองทุนนิธิลำดับที่ 2นะครับต่อไปจะเป็นกองทุนเผยแผ่ธรรมของทั้ง2อำเภอนะครับของทั้ง1อำเภอและก็1ตำบลของอำเภอสันกำแพงครับในการนี้กองทุนนิธิเผยแผ่ธรรมกองทุนที่ 1เป็นของคณะสงฆ์อำเภอสันกำแพงทุนนิธิที่ 2เป็นของตำบลสันกำแพงท่านพระครูพัทรบุญญโชติจะได้รับการถวายนะครับ4กองทุนดังนั้นทุนนิธิอำเภอสันกำแพง1ทุนนิธิอำเภอแม่ออน1เผยแผ่ธรรมอำเภอสันกำแพง1เผยแผ่ธรรมตำบลสันกำแพงอีก1เป็น4กองทุนนะครับขอบคุณพ่อกำนันเกียรติศักดิ์โพธิได้ให้เกียรติไปถวายทุนนิธิเรียบร้อยกราบในเมตตาคณะสงฆ์นะครับรับถวายและบัดนี้ครับขอความเรียบร้อยผู้ปฏิบัติงานผู้ปฏิบัติหน้าที่จัดประจำการในพิธีการขออนุญาตโอกาสจากพระมหาเถระทุกรูปคือมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารเป็นต้นในขณะนี้ขออนุญาตโอกาสเรียนท่านชัยนรงค์นันตาสายท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่ประธานในพิธีและคณะราชการต่อจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบางสุกุลเริ่มจากผ้าไตรบางสุกุลไตรเปิด1ไตรจากนั้นจะเป็นการทอดผ้าไตรบางสุกุลไตรรองจำนวน10ชุดละ10ไตรและทอดผ้าไตรบางสุกุลไตรปิด1ไตรและน้อมเข้าสู่การพระราชทานเพลิงศพคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะคณะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติหน้าที่กลางกั้นขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเคร่งครัดถวายการรับรองพระสงฆ์อย่างดียิ่งสตรีแม่บ้านสาวงามสันกำแพงผู้เชิญพระไตรอากาศค่อนข้างร้อนนะครับถ้าหากไม่ไหวให้ยกมือขึ้นจะมีผู้สับเปลี่ยนเพราะอากาศร้อนพอสมควรถ้าหากเสร็จงานแล้วจะมอบรางวัลให้น้ำเปล่าเย็นคนละขวดนะครับแต่นั้นวันนี้พร้อมครับไตรที่1นะครับจะเป็นไตรบางสุกุลไตรเปิดขอเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีปัญญาอุ่นประดิษฐ์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบางสุกุลไตรเปิดในลำดับที่1ครับท่านในนามของเจ้าภาพในเทศบาลตำบลสันกำแพงซึ่งเป็นเขตของเทศบาลนี้ในตำบลนี้อีกท่านหนึ่งถือเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือยิ่งนะครับได้ทอดผ้าไตรบางสุกุลไตรเปิดการวันนี้ก้าวกราบพระพนาพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระศิวรรณเมธีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารโปรดเมตตาพิจารณาผ้าไตรบางสุกุลไตรเปิดณบัดนี้ครับสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นครับเมื่อพระสงฆ์เดินออกจากศาลาศรัทธาก็จะประนมมือขึ้น
นี่คือหน้าที่ของชาวพุทธตามธรรมเนียมปฏิบัติของเราชาวพุทธสันกำแพงเป็นเมืองพุทธศาสนาประนมมือไหว้จะได้บุญทั่วกันนะครับได้ไหว้ได้กราบพระสงฆ์ผู้ทรงศีลครูบาอาจารย์ผู้เมตตาเราได้ไหว้บูชาก็จะเป็นบุญน้อมประนมมือนะครับก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีดร.รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสพระพุทธศรีจอมทองวรวิหารขอบพระคุณท่านว่าที่รัฐมนตรีปัญญาอุประดิษฐ์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงสัมปทานมี2 ส่วนนะครับเวลายกขึ้นการขอให้จับส่วนบนและส่วนล่างด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าจับแต่ส่วนล่างส่วนบนไม่จับจะทำให้หลุดจากด้ามและจะต่ำใส่พระสงฆ์จะเป็นบาปให้จับถึง2 ส่วนนะครับเพื่อความปลอดภัยของครูบาอาจารย์พระสงฆ์ชุดที่2ครับปฏิบัติการต่อไปนี้นะครับจะเป็นแบบอย่างให้ทั้ง9 ชุดที่จะปฏิบัติผู้เชิญท่านใดเดินแถวเทียบนะครับฝั่งนี้จะยืนเทียบดังที่ปรากฏให้เห็นเป็นแบบอย่างเป็นเนติของแต่ละชุดดังนั้นชุดนี้จะขอข้าราชการผู้ใหญ่เป็นผู้นำเพราะจะได้ทราบว่าต้องปฏิบัติอย่างไรอีก9 ชุดเพราะข้าราชการจะต้องเป็นต้นแบบของประชาชนครับท่านที่1นะครับเมื่อได้ยินรายนามแล้วยืนเทียบไว้ได้ประกาศก่อนยืนเทียบก่อนพร้อมกันจึงแปรแถวขึ้นทอดบนจิตรการทางด้วยความเคารพดังต่อไปนี้ครับเรียนเชิญคุณนายทิพวรรณนันตสายคุณนายท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่เรียนเชิญท่านสจ.อนันต์ขวีจำรัดวุฒิกุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอสันกำแพงท่านนายกนิพนธ์กัญจินะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันกำแพงท่านนายกสวัสดิ์ขัตติกุลท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องบัวแดงท่านรองชาครีขัตติรัตน์ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงท่านรองสราวุฒิที่บันรองนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงเชิญพ่อกำนันวิสันวิริยะพ่อกำนันตำบลบวกค้างท่านผู้อำนวยการสุภาพรขันธาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตลาดของเรานะครับเชิญอาจารย์บุญเลิศบุญชูและเชิญท่านสังวรนายศครับชุดที่1จะได้เป็นเนติแบบอย่างของแต่ละชุดได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจปฏิบัติบุญกุศลได้เกิดขึ้นนะครับ9 ชุดปฏิบัติพร้อมๆกันไปตามลำดับครับชุดที่1บัดนี้ยืนเทียบเรียบร้อย10 ท่านรับพระไตรพร้อมกับณบัดนี้ครับขอเรียนเชิญท่านครับจากนั้นคุณนายจะนำแปรแถวเทียบบนจิตรการทางขอบพระคุณคุณนายทิพวรรณนันตสายท่านเป็นรัตนครูบาสิกาผู้เชียงใหม่งดงามครับในชุดที่1ครับเราขอนิมนต์พระมหาเถระนะครับที่จะได้เมตตาในขณะนี้ร่วมกันถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าวัดวัดจิตยอดพระรามหลวงได้เมตตาเดินทางมาถึงครับในการเป็นประธานในพิธีการวันนี้อย่างงดงามคุณสันติสุขท่านมีบุญก็ขอริมหาเถระที่ใหญ่มาที่วัดไปในทั้งนั้น10 รูปด้วยความนอบน้อมประกอบด้วยหลวงพ่อพระครูโบรีกนาการนุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดอินทรามเชียงดาวพระครูปิยะธรรมทัศน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดภูตองบันมอหลวงพ่อพระครูวิมลยานนประยุทธ์ดร.เจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเจ้าวัดวัดร้องบัวแดงท่านพระครูวินิจสุภาจารย์เจ้าคณะอำเภอแม่ออนเจ้าวัดวัดสันกำแพงหลวงหลวงพ่อพระครูจิตตพัฒราพรรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุทธเจ้าวัดวัดโรงธรรมสามัคคีท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์
รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดปทุมครูบานาคตาทิพย์พระครูอดุลยานนประยุกต์ครูบาเจ้าจันทิพย์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดลงมาใต้ท่านพระครูวิทิตศาสนาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีวรมหาวิหารท่านพระครูปริยัติกิจมงคลรองเจ้าคณะอำเภอสารพีวัดช่างเกิงและพระครูรัตนสุตสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลวัดเกตวัดสัมปะแดงเจ้านิมนต์10 รูปครับเมตตาพระมหาเถระสาธุชนน้อมประนมมือนะครับชุดที่หนึ่งจะเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ครูบาเจ้าบุญพาพระครูบุรีกาลการนุรักษ์ท่านมีพรรษายุการสูงสุดปีนี้ย่าง84นะครับท่านเดินเหินสะดวกเป็นพระมหาเถระสุขภาพดีพระครูปิยะธรรมทัศน์ครูบาอาจารย์วันนี้เราได้กราบไหว้และวันนี้หลวงพ่อพระครูจิตตพัฒนาพรครับประกาศมหาเถรสมาคมได้มีการยกหลวงพ่อวัดโรงธรรมขึ้นเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายธรรมยุทธิการนิกายนะครับวัดโรงธรรมสามัคคีเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนครับที่บ้านเมืองสันกำแพงรุ่งเรืองคนว่าบ้านเมืองสันกำแพงเป็นบ้านเมืองเศรษฐกิจเป็นบ้านเมืองกาบบ้านเมืองแห่งการค้าขายนะครับศาสนาก็รุ่งเรืองในเมืองนี้ครับสาธุชนน้อมประนมมือนะครับในชุดที่หนึ่งล้วนเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองทั้งนั้นครับกราบในเมตตาพระคุณเจ้าชุดที่หนึ่ง10 รูปล้วนเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองทั้งนั้นโปรดเมตตาแล้วครับครูบาเจ้าบุญพาพระครูบุรีกาลการนะครับสันกำแพงเราเป็นเมืองพุทธนะครับคำจุนพระศาสนาท่านครูบาสันติสุขหรือตุลุงสุขในท่านมีบุญได้สร้างปราสาทนกอัศนีลิงนกนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งนักบุญเป็นองค์ครูบาพระมหาเถระพระเจ้านายภิกษุสงฆ์ยามปกโปรงบายชีวาประเพณีชาวพารา8 จังหวัดภาคเหนือไปถึงหัวเมืองตากสร้างปราสาทสูงเรืองรองเหนือนกหัสดีลิงงามสิงคลิ้งแถวเถือกทองประชามากเมืองนองล่าปราสาทเผานอกนครครับอยากได้ยินเยอะกว่านี้มาขับมาหนึ่งกระบาดฟังโอ้นกขับที่มีตำนานยาวนานในวันนี้ครับ10 ไตรชุดที่2นะครับด้วยความเคารพดังต่อไปนี้ครับเชิญคุณสมชาติมหาวงศ์ทองเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพงเทียบเลยครับเชิญคุณสมชายโมราเลิศท่านรองประธานสภาเทศบาลตำบลสันกำแพงท่านอาจารย์ดร.สุทัศน์ ตาเสงร้อยท่านสท.นะครับล้วนเป็นสมาชิกสภาดังต่อไปนี้นะครับคุณประหยัดเรมธนากุลคุณจุมพลกันทินะคุณชัชวานใจจันทึกคุณพันนีพันพรคุณอดิเรกขุนคงมีล้วนเป็นสมาชิกสภาเทศบาลของตำบลสันกำแพงนะครับคุณสมศักดิ์อลามเรืองคุณเครือวันมณีจักรครับอันนี้จะเป็นในส่วนของสภาเทศบาลของตำบลสันกำแพงตำบลสันกำแพงเป็นตำบลใหญ่นะครับตลาดก็มีเยอะบ้านเมืองเศรษฐกิจรุ่งเรืองเรียกว่าตัวอำเภอเวียงสันกำแพงก็ได้ดังนั้นเทศบาลมีอยู่กลางห้องต้องเวียงสันกำแพงผู้บริหารจะมีวิสัยทัศน์อันกว้างนะครับครบและรับพระไตรครับชุดที่2รับเลยครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดำเนินการอย่างนี้ครับใน2 ชุดนะแดดร้อนไม่เป็นไรนะครับดำเนินไปด้วยความรวดเร็วร้อนกายไม่เป็นไรครับแต่อย่าร้อนใจนะถ้าร้อนกายถ้าลงต้องอยู่ได้หน่อยแต่ถ้าร้อนใจต้องอยู่ได้ก็ไม่หายครับคนวัดใจร้อนใจอยู่ในที่ไหนก็ไม่หมด10 รูปชุดที่2นะครับด้วยความน้อมน้อมท่านพระครูพิพัฒน์ธรรมกรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลมะเขือแจ้เป็น1วัดบ้านแก่นจังหวัดลำพูนหลวงพ่อพระครูโสพลวรคุณเจ้าวาดวัดวรนาถพันพระสารารามขุนจันทร์กรุงเทพท่านพระครูปัญญายักติวัดห้วยไม้แป้นอำเภอแม่สอดจังหวัดตากคณะสงฆ์เมืองตาก
พระครูประพัฒน์ธรรมรังสีเจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขต 5 เจ้าวาดวัดปู่เต้าเวรุวนารามหอเวียงนครเชียงใหม่พระครูอดุลศรีลกิจเจ้าคณะตำบลหายาเขต 1 เจ้าวาดวัดท่าคำราชฐานหลวงกุดีคำนครเชียงใหม่หลวงพ่อพระครูประยักษ์กิจยาภิวัตรด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลพระศรีเขต 1 ผู้อำนวยการเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระศรีวรมหาวิหารและพระครูพิสารคุณโยมปถัมภ์เจ้าคณะตำบลหัวข้างเขต 1 วัดกอเสนียมท่านพระครูสุนทรธรรมวิจิตรเจ้าคณะตำบลไซมูลวัดดอนมูลท่านพระครูวิสิทธิ์ธรรมกรเจ้าคณะตำบลสันกลางวัดศรีมารามและท่านพระครูสุคนคุณธาดาเจ้าคณะตำบลต้นเป่าเจ้าวาดวัดต้นพึ่งครับเมตตาพระมหาเถระเมตตาครูบาอาจารย์ชุดนี้จะเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองอันเป็นเจ้าคณะตำบลนะครับหลวงพ่อวัดขุนจันทร์ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อพระครูปิยะวรรณกรปลูกเสกองค์พระพุทธปฏิมากรในวิหารพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อวัดขุนจันทร์ไม่เคยละทิ้งวัดป่าเหวนะครับมาทุกครั้งจะมาเป็นเจ้าภาพด้วยขอกราบในเมตตาหลวงพ่อพระครูโสพลบรมคุณด้วยครับวันนี้เมตตามาในวาระสุดท้ายของคุณลุงสุขของพวกเรากราบในเมตตาของพระคุณเจ้าชุดที่ 2ครับสันกำแพงในวันนี้ท่านพลตำรวจตรีอนุเนินหาดท่านรวบรวมหนังสือไว้ในสมัยก่อนนะครับวันนี้ข้าราชการจะต้องได้รับเล่มนี้ไปจะต้องเล่าเรื่องราวเมืองสันกำแพงมีหลายเล่มนะครับรุ่นผมจำได้มีดอยสะเก็ดด้วยเนาะมีหลายอำเภอนะเห็นออกหนังสือหลายเล่มป้ามาเมืองพรตะกอนปกครองด้วยแขวงสันกำแพงในแขวงไม่อ่อนสมัยก่อนไม่อ่อนดอยสะเก็ดก็แขวงน้ำแพร่สันปะตองก็แขวงบ้านแม่วานก็แขวงบ้านกาดหางดงก็แม่ก้าจ้างนะครับในสมัยก่อนในการปกครองแขวงก็ต้องมีขุนครับดังนั้นขุนสันกำแพงในขุนกำแพงพิสิทธิ์ตำบลต้นเปาก็ขุนเปาเพลงประชาตำบลปูคาก็ขุนปูคาธนาธรน้องบัวแดงก็ขุนระวังบัวแดงรับขุนห้วยทรายทรงยศตำบลห้วยทรายแบบนี้เป็นต้นนะครับปรากฏชื่อขุนชุดต่อมาครับชุดที่ 3จะเป็นข้าราชบดีฐานบดีครับเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีอนุเดินหาผู้ประพันธ์หนังสือรวบรวมข้อมูลเป็นท่านที่ 1ครับคุณแม่ประนอมเทพพรบัญชากิจรัตนอุบาสิกาสันกำแพงเชิญคุณแม่บัวผินศูนย์ครเวศรัตนมหาอุบาสิกาแห่งเชียงใหม่เชิญครอบครัวคุณจรัสคำมามูล1ท่านอันมีศักดิ์เป็นหลานของทุลุงเรียนเชิญแม่ครูเบญจนีชัยศรีเพชรยุพราชเรียนยุพราชวิทยาลัยรัตนอุบาสิกาใหญ่แห่งสันกำแพงเชิญท่านผู้อำนวยการสุทธิพัฒน์พงษ์สมคำในนามของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ในนามของท่านผู้อำนวยการเชิญคุณแม่ศรีนวลบุญชูคุณนิลวรรณเคตชาคุณพ่อถนอมพูดตรงและคุณกิรการสุพรรณรัตน์ประธานชมรมส่งสการล้านนาครับช่วงนี้ก็จะเป็นคณบดีคณบดีการเป็นคณบดีเมืองสันกำแพงก็บอกว่าสันกำแพงเป็นเมืองเศรษฐีไม่ไหนก็พอสันกำแพงพุทธป่าเหี่ยวยังมีเซเว่นประมาณไม่ธรรมดานะครับป่าเหี่ยวได้มีเซเว่นนั้นน่าจะเป็นบ้านเดียวในหมู่บ้านนั้นมีเซเว่นไม่ธรรมดาครับรับพระไตรครับดัชนีวัดความเจริญพอเซเว่นฮัตเตอร์เซเว่นนี่ไหนความเจริญนี่ต่อไปชุดที่ 3ครับเป็นความน้องๆนะครับหลังจากที่ผู้พิธีท่านอนุเนินหางนำนะครับประพันธ์หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงเรื่องราวสันกำแพงบ้านเรานี่โชคดีครับบ้านเมืองดีศรีศาสนา10 รูปนะครับที่มณฑลพระครูพิสารเจติยารักษ์เจ้าคณะตำบลร้องบัวแดงวัดน้ำจำพระครูปิยะศรีละพจน์เจ้าคณะตำบลหัวค้างเขต 2วัดช่างเพียรพระครูสุวรรณพัฒนารังสีเจ้าคณะตำบลห้วยทรายวัดน้ำตองพระครูสันติธาดาเจ้าคณะตำบลมอนใต้
วัดแม่ผาแหนพระครูสันติรัตนากรเจ้าคณะตำบลแช่ช้างวัดป่าเปาพระครูประพัฒน์สรนิรันดร์เจ้าคณะตำบลแม่ภูคาวัดภูคาเหนือท่านอาจารย์พระครูสิริสุตานุสิทธิ์ในขานุการเจ้าคณะอำเภอแม่ออนพระพุทธไตรพระตั้งพระครูธีรธรรมนนท์เจ้าคณะตำบลออนกลางวัดออนกลางพระครูวิบูลย์พัฒนานุยุทธเจ้าคณะตำบลสหกรณ์ออนเหนือวัดถ้ำเมืองกอออนพระครูอดุลรัตนากรเจ้าคณะตำบลห้วยแก้ววัดห้วยแก้วแม่ออนครับเจ้าคณะตำบลทั้งนั้นนะครับเขตสันกำแพงแม่ออนเป็นเขตปกครองคณะสงฆ์แต่เดิมมาหรือเป็นครูบาอาจารย์ในอำเภอเดียวกันทั้งหมดนะครับเจ้าคณะตำบลโคกครูบาอาจารย์เมตตาสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นนะครับในชุดนี้เจ้าข้าน้อมนำบูชาได้เรียกตามแล้วครับเป็นครูบาอาจารย์ครับทุกอย่างวันนี้ขอบพระคุณท่านเจ้าข้าในชุดลำดับที่3นะครับกราบในเมตตาคณะสงฆ์ชุดที่3ครับล้วนเป็นเจ้าคณะตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์สันกำแพงแม่ออนถนนสายสันกำแพงนี่นะครับถ้าสังเกตดีๆเอาวิหารวัดพระสิงห์ว่าหน้าพระเจ้าวิหารวัดพระสิงห์จะมุ่งตรงออกมาถนนนะครับมาจนถึงสะพานนวรัตน์ข้ามหัวนวรัตน์จะไปสิ้นสุดที่ประไผ่แก่ช้างตรงมากๆถนนเส้นนี้เพราะว่าเมืองสันกำแพงจึงเป็นหลักในทิศตะวันออกของเมืองเป็นชัยมงคลแต่ด้านถนนสันกำแพงตรงซึ่งเข้าวิหารวัดพระสิงห์มันจะลองขี่รถก่อนนะครับไม่โค้งไม่โค้งสักที่นะครับตรงถนนเส้นเดียวกันเข้ามาถึงแถบเปมาเลยนะครับ10 ท่านชุดที่4ครับอาจารย์อนันต์สุพรรณพรสประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสันกำแพงท่านว่าที่ร้อยตรีสายันอุ่นเรือนในเชิญคุณอภิชาติฟองศิลป์ท่านร้อยตำรวจเอกพิสันสุขเจริญท่านร้อยตำรวจโทมานพบุญธรรมท่านร้อยตำรวจเอกอดุลบรรพนาอาจารย์นันทนาคำวงปินนะครับท่านกำนันจงวิทย์วินคำคุณสุริยันสุขเสาท่านกำนันเจริญท่านกำนันตำบลแช่ช้างครับครูบาอาจารย์เมตตาพระมหาเถระนะครับขาด1 ท่านนะครับมันจะติดภารกิจหากปฏิบัติภารกิจเดี๋ยวขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับชุดนี้เพิ่มเติมเลยนะเชิญอาจารย์วิลาวันชัยมงคลครับ1 ท่านเพิ่มเติมชุดนี้อาจารย์วิลาวันครับอาจารย์วิลาวันราชการบำนาญมาเยอะครับวันนี้คุณครูมาเยอะคุณครูท่านใจดีชุดที่4นะครับรับผ้าไทยครับชุด4ขอบพระคุณครับในชุดนี้นะครับชุดที่4ด้วยความเคารพในพระมหาเถระกราบพระพนาหลวงพ่อพระครูอมรธรรมวงศ์เจ้าคณะตำบลแม่ทาทางเหนือวัดศรีบุญเรืองวัดทาท่าข้ามพระครูโสภิกิจวิทานเจ้าคณะตำบลปิ่นโค้งเขต2เจ้าวัดวัดตับไทยเชียงดาวพระครูสุตตะปัญญาวิทิตรองเจ้าคณะตำบลต้น